รถขับดีเพลงเพราะไฟหน้าสว่างขับเดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยสบายใจเลยนะครับการจัดการพลังงานก็ทำได้ดีชาร์จเต็ม 100% ถ้าไม่ได้ขับแรงมากๆนะ500กิโลเมตรเนี่ยทำได้นะครับการชาร์จเนี่ยถึงแม้จะยังเป็น400โวลต์อยู่ก็ใช้เวลาชาร์จอยู่ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับที่เราจะสามารถเดินทางต่อได้อีก 2-300 กิโลเมตรโอ้ยรถดึงแรงมากเลยนี่ไม่ได้กระแทกเท้าลงไปนะครับพละกำลังเหลือๆครับมาเที่ยวกันแบบครอบครัวนั่งมาเต็มคันหายห่วงนี่น้ำหนักรวม3ตันนะครับวันนี้นี่เป็นการขับยาว600กิโลเมตรโดยไม่ต้องชาร์จเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ชาร์จรถที่บ้านขอแนะนำ Cleanline AC Smart Charger มีทั้งรุ่น7กิโลวัตต์และ22กิโลวัตต์มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยถึง9อย่างและเขาทำให้การชาร์จรถที่บ้านสะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าเลือกได้ทั้งแบบถอดหัวชาร์จมาเสียบที่รถปุ๊บก็เริ่มชาร์จเลยหรือจะกดชาร์จผ่านทางแอปตั้งเวลาชาร์จด้วยการแตะการ์ดหรือจะชาร์จแบบ TOU ก็ได้นะคะ Cleanline มีศูนย์บริการครอบคลุมทั้ง5ภูมิภาคทั่วไทยในแพ็กเกจเนี่ยรับประกันตัวเครื่องนานถึง4ปีถ้าเครื่องมีปัญหาไปซ่อมให้ถึงที่ฟรีและมีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างรอซ่อมด้วยค่ะสนใจติดต่อ Cleanline ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะ แล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Volvo EX90 รถไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะเป็นรถไฟฟ้าที่ Volvo เนี่ยตั้งใจพัฒนามาให้ปลอดภัยที่สุดนะแถมยังคำนึงเรื่องของความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมด้วย EX90 ที่เข้ามาในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด3รุ่นนะคะซึ่งทั้ง3รุ่นเนี่ยเป็นทวินมอเตอร์หมดเลยแล้วก็ขนาดแบตเตอรี่กับระยะทางที่แบรนด์เคลมว่าวิ่งได้สูงสุดเนี่ยเท่ากันหมดนะคะก็คือจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนิกเกิลริช NMC ขนาด111กิโลวัตต์ hour usable capacity จะอยู่ที่107กิโลวัตต์ hour ระยะทางที่แบรนด์เคลมนะคะว่าวิ่งได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่745กิโลเมตรซึ่งระยะทางนี้เนี่ยอ้างอิงจากการทดสอบในห้องปฏิบัติการนะคะเดี๋ยวยังไงในคลิปนี้เนี่ยเขาก็จะพาขับทดสอบเพื่อดูกันด้วยนะคะว่าระยะทางที่วิ่งได้จริงบนท้องถนนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่โดยทั้ง3รุ่นนะคะก็จะมีรุ่นทวินมอเตอร์นะคะเป็นตัวเริ่มต้นรุ่น Ultra Twin Motor Performance นะคะแบบ6ที่นั่งแล้วก็ Ultra Twin Motor Performance แบบ7ที่นั่งก็คือคันนี้ที่อยู่กับเราซึ่งคันที่อยู่กับเราเนี่ยราคาอยู่ที่ 4,890,000 บาทคันนี้เนี่ยรองรับการชาร์จ DC สูงสุดที่250กิโลวัตต์จากแบตเตอรี่ 10% นะคะมาเป็น 80% เนี่ยใช้เวลาภายใน30นาทีและสำหรับการชาร์จ AC นะคะรองรับที่11กิโลวัตต์มาพูดถึงความแรงกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยให้แรงม้ามาที่517แรงม้าแรงบิดสูงสุด910นิวตันเมตรการทำความเร็วนะคะจาก0ไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียง 4.9 วินาทีคันนี้แม็กซ์สปีดอยู่ที่180กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของคันนี้นะคะก็ต้องเป็นไฟหน้าดีไซน์ตอร์แฮมเมอร์เอกลักษณ์ของ Volvo เลยนะคะและในช่วงกลางคืนเนี่ยตัวไฟที่ส่องสว่างเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านในนะคะเมื่อกี้ที่เห็นแหวกออกมาตรงนี้เนี่ยไฟเนี่ยมีความละเอียดสูงถึง 1.3 ล้านพิกเซลนะคะซึ่งเจ้าไฟ LED ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับความเข้มของแสงได้อัตโนมัติเพื่อให้การเดินทางของเราเนี่ยมองเห็นทางชัดเจนแต่ไม่แยงตารถที่ขับสวนมาด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูช่องเก็บของด้านหลังกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยปุ่มเปิดจะอยู่ตรงกลางนะคะก็กดหรือว่าจะเป็นเตะเข้าไปข้างใต้ก็ได้เหมือนกันนะคะช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยเมื่อนั่งครบ7ที่นั่งเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มีความสูงพอสมควรแต่ถ้าสมมติว่ากรณีโดยสารกันไปแค่5คนแล้วก็เบาะด้านหลังไม่ใช้เนี่ยสามารถพับเก็บลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้นะคะโดยที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการพับเบาะแบบไฟฟ้านะคะเราก็กดอันนี้พับเบาะขวาตัว headrest เนี่ยจะพับลงไปก่อนนะคะแล้วก็เบาะเนี่ยก็จะพับลงไปให้เราเลยแบบนี้นี่คือเก็บของได้เยอะมากเลยนะคะนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยด้านใต้นี้นะคะก็มีช่องเก็บของอีกพอสมควรเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีตัว AC Portable Charger ให้มาด้วยส่วนเจ้าสิ่งนี้นะคะก็คือตัวม่านบังตานะคะกรณีที่เราบรรทุกของแล้วเราต้องการที่จะปิดบังสายตาไม่ให้คนมองจากกระจกเข้ามาเห็นนะคะก็ใช้เจ้าม่านตัวนี้
แล้วก็เรื่องของระบบส่องสว่างเนี่ยซ้ายขวาก็ทำมาสว่างดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงกลางคืนที่เราเปิดกระโปรงหลังเพื่อหยิบของเนี่ยเห็นของได้ชัดเจนแน่ๆแล้วก็ทางขวามือก็จะมีช่อง12โวลต์อยู่1ช่องอีกจุดหนึ่งที่ประทับใจนะคะเหมาะสำหรับคนตัวเล็กด้วยนะคะก็คือคันนี้เนี่ยสามารถปรับลดระดับรถได้นะคะอย่างกรณีที่เราขนของมาหนักๆเนี่ยต้องการปรับระดับของตัวรถให้ต่ำลงมานะคะก็แค่กดปุ่มปรับลงมาให้ค่อนข้างเร็วเลยนะแล้วก็ปรับลดลงมาเยอะพอสมควรเลยนะคะกรณีที่ยกของที่หนักหรือใหญ่เนี่ยก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่มที่ปรับระดับกลับขึ้นไปนะคะส่วนเบาะไฟฟ้าเนี่ยพับเก็บจะให้ตั้งกลับขึ้นมาก็กดที่ปุ่มเดิมได้เลยสะดวกมากเดี๋ยวเราลองปิดกระโปรงหลังกันนะคะปุ่มเนี่ยจะอยู่ทางขวานะคะก็จะมีปุ่มปิดกับปิดและล็อกรถเดี๋ยวเราลองกดปุ่มปิดนะคะแล้วก็สมมุติว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่โอ้คันนี้เป็นคันที่ตอนประตูหลังเนี่ยมาโดนที่ไหล่เบามากๆเลยนะคะคือเซ็นเซอร์เขาทำงานดีแล้วก็เรื่องของน้ำหนักที่เขาใช้ในการปิดคือทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่เจ็บเลยอันนี้ก็เป็นอีกมาตรฐานความปลอดภัยของ Volvo นะคะเดี๋ยวเราเปิดกลับขึ้นไปกดอีกทีก็จะปิดกลับลงมาต่อตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะออกเดินทางพร้อมแบต 100% คืนนี้เนี่ยไม่ต้องไปหาสถานีชาร์จนอกบ้านแล้วนะคะเพราะว่าเรามี Cleanline AC Smart Charger ติดตั้งไว้ที่บ้านนะคะก็มาถึงจอดรถถอดมาเสียบปุ๊บก็ชาร์จปั๊บเลยอันนี้ก็เป็นอีก1ความสะดวกสบายนะโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยบางทีฝนตกด้วยเราก็ไม่อยากจะออกไปชาร์จข้างนอกบ้านเนาะก็สำหรับตัว Cleanline AC Smart Charger เนี่ยเราก็มีทำคลิปรีวิวนะคะทั้งเรื่องของการติดตั้งแล้วก็การใช้งานด้วยใครสนใจก็สามารถไปกดดูในคลิปนั้นได้ค่ะแล้ววันพรุ่งนี้นะคะก๊อฟก็จะพา EX90 ขับทางไกลนะคะก๊อฟก็จะเดินทางไปพร้อมกับถุงปูนคู่ใจของเขานะคะทริปนี้เนี่ยเชงไม่ได้ออกเดินทางไปด้วยนะพอดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยติดภารกิจเรื่องงานนิดนึงนะคะขอบคุณทาง Volvo Thailand นะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันและเช่นเคยนะคะก่อนออกเดินทางทุกครั้งอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะกดติดตามช่อง CGGO ในทุกช่องทางของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะขอบคุณสำหรับทุกยอดวิวยอดไลค์นะคะยอด follower subscriber นี้สำคัญมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญmembership ของเราด้วยค่ะใน Volvo แผนที่ที่ให้มาเขาจะเป็น Google Map เลยนะครับแล้วก็ข้อดีของ Google Map ใน Volvo เนี่ยจะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เวลาที่เรากดนำทางไปจุดหมายปลายทางด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดนำทางไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่เมื่อกี้เขาบอกด้วยนะครับว่าถ้าเราขับไปแบบไม่ชาร์จเลยเนี่ยแบตจะติดลบ 40% แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีแนะนำจุดชาร์จนะครับเรากดดูตรงนี้เขาให้ไปแวะชาร์จแถวกำแพงเพชรนะครับใช้เวลาชาร์จประมาณ35นาทีแล้วก็จะขับยาวไปถึงที่ Moose Hotel เนี่ยแบตเหลือ 13% นะครับอันนี้เขาคำนวณไว้ว่าเราขับจากกรุงเทพเนี่ยไปถึง PTT ที่กำแพงเพชรระยะทาง369กิโลเมตรแบตเตอรี่เราจะเหลือ 25% แล้วก็แวะชาร์จ35นาทีที่บอกเมื่อกี้นะครับถ้าผมไม่ต้องการจะชาร์จตามตำแหน่งที่เขาบอกนะครับลองกดดูตรงนี้เราก็ลบออกไปได้เลยผมแค่จะให้กดนำทางไปที่เชียงใหม่อย่างเดียวนะครับพอเรากดนำทางเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยเขาก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับเวลาที่เราขับไปถ้าเราขับได้ประหยัดขึ้นลบ40มันก็อาจจะเหลือลบ35หรือลบ30ก็ได้ก็จะเป็นการคำนวณแบบเรียลไทม์เลยนะครับตามการใช้พลังงานทีนี้มาดูที่หน้าจอนะครับเวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% เนี่ยหน้าจอตอนนี้โชว์เป็น510กิโลเมตรนะครับตัวเลข745กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC อันนั้นเราต้องใช้ความเร็วน่าจะสักประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงไว้เดี๋ยวเราลองทดสอบที่ความเร็ว80กันดูว่าคันนี้จะใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับแล้วก็วันนี้ผมบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอีก200กิโลกรัมนะครับตอนนี้ขับอยู่บนทางด่วนนะครับแล้วผมก็เปิดระบบ One Pedal Drive คันนี้มี One Pedal Drive Auto ด้วยนะครับถ้าไม่มีรถอยู่ข้างหน้ารถเขาก็จะปล่อยไหลแต่พอมีรถอยู่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะคำนวณความหน่วงของรถให้นะครับถ้ารถออกไปไกลๆแล้วเนี่ยความรู้สึกที่รถกำลังเคลื่อนไปเนี่ยจะเป็นไหลไปแต่พอเข้าใกล้ไปเรื่อยๆจะเหมือนเราค่อยๆแตะเบรกนะครับเข้าไปใกล้ๆคันหน้ารถก็ค่อยๆชะลอลงผมยังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับรถเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆคันหน้าค่อยๆชะลอแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้งาน Pilot Assist คันนี้วิธีเปิดใช้งานนะครับกดก้านเกียร์ลงไป1ทีตรงเกียร์เนี่ยจะขึ้นมาเป็นสีเขียวๆนะครับ
แล้วก็จะมีรูปพวงมาลัยอยู่อันนี้คือบอกแล้วว่าระบบ Pilot Assist ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยเนี่ยทำงานอยู่นะครับแล้วก็เส้นบนหน้าจอตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียววิธีเพิ่มลดความเร็วเนี่ยก็กดที่ด้านซ้ายของพวงมาลัยเลยนะครับบวกกับลบตรงนี้แล้วก็จะมีรูปที่เป็นรูปพวงมาลัยตรงนี้นะครับอันเนี้ยเอาไว้กดเพื่อปิดหรือเปิด Pilot Assist แต่ว่า Adaptive Cruise Control จะยังทำงานอยู่นะครับถ้าเราลองกดพวงมาลัยตรงนี้ที่ตรงเนี้ยจากเดิมจะเป็นรูปพวงมาลัยจะเปลี่ยนเป็นรูป Adaptive Cruise Control แทนนะครับแล้วก็กดกลับมาอีกครั้งนึงตัว Pilot Assist ก็กลับมาทำงานนะครับอันนี้ลองใช้งาน Stop and Go ถ้าหยุดแค่แป๊บเดียวรถเขาก็เคลื่อนที่ออกให้ได้นะครับแต่ที่ผมลองใช้งานดูในเมืองเวลารถติดเนี่ยรถอาจจะหยุดยังไม่ถึง15วินาทีสำหรับคันนี้เราต้องแตะคันเร่งเบาๆเพื่อให้ระบบเขากลับมาทำงานนะครับจะมีข้อความขึ้นมาเตือนอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้แล้วก็ระหว่างที่เราขับอยู่เนี่ยนอกจากจะมี Blind Spot โชว์อยู่บนกระจกนะครับตรงหน้าจอตรงนี้มันจะเป็นสีส้มๆขึ้นมานะครับอย่างเช่นตอนนี้จะเป็นสีส้มอยู่ฝั่งซ้ายของเราที่มีรถอยู่ในจุดอับนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นแบรียร์และก็ไม่ได้มีเตือนอะไรนะครับบนหน้าจอเนี่ยรถคันข้างหน้าเราก็จะโชว์เป็นสีเขียวๆก็คือเขาแทร็กความเร็วตามรถคันด้านหน้านะครับการออกตัวแล้วก็การเบรกเนี่ยทำได้สมูทดีสำหรับระบบ Pilot Assist เวลาที่เราใช้งานรถติดๆแบบนี้นะครับที่หน้าจอนะครับจะมีหน้าจอ Quick Control ตรงนี้เรากดที่รูปรถด้านล่างนี้ได้นะครับกดปุ๊บจะมาที่หน้านี้เลยก็จะมีพวกกดปรับกระจกหรือกดพวกเปิดปิดไฟนะครับอันนี้ก็แสงสว่างของตัวหน้าจอนะครับตรงเนี้ยด้านล่างจะมีปุ่มลัดนะครับสำหรับเปิดปิด Auto One Pedal Drive แล้วก็ปิดพวกระบบ Lane Keep ที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็มี Performance All Wheel Drive เวลาที่เราขับปกติเนี่ยเขาจะยังไม่ได้เอาพละกำลังมาเต็มนะครับจะต้องกดฟังก์ชัน Performance All Wheel Drive ถึงจะเอาพละกำลังทั้งหมด500กว่าแรงม้าเนี่ยออกมาใช้นะครับด้านหน้ามีรถแทรกเข้ามานะครับก็ขับคล้ายๆกับเวลาเราขับเองเลยนะเขาก็ค่อยๆไหลเข้าไปไม่ได้มีอาการแบบเบรกหน้าทิ่มอะไรเลยนะครับถือว่าระบบนี้ทำงานสมูทดีแล้วก็การปรับระยะห่างจากรถคันด้านหน้าเนี่ยคันนี้ไม่สามารถปรับได้นะครับเขาปรับให้ออโต้ดูที่ความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เว้นห่างจากคันหน้าถือว่าไกลอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะมี 4-5 คันรถได้เราสามารถกดคันเร่งเพิ่มความเร็วเข้าไปได้เลยนะครับถ้ารู้สึกว่ามันห่างเกินไปหน่อยนี่ผมกดคันเร่งเพิ่มความเร็วเข้ามาใกล้ๆรถคันด้านหน้านะครับแล้วก็ลองยกเท้าออกจากคันเร่งเขาจะค่อยๆชะลอความเร็วลงนะครับเพื่อให้สัมพันธ์กับความเร็วรถคันด้านหน้าระหว่างที่เราใช้ Pilot Assist ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยเนี่ยถึงแม้เราจะหักพวงมาลัยเองนะครับเนี่ยบังคับเองระบบเขาก็ยังไม่ได้ออกจากการทำงานนะครับคือถ้าเราจับไว้นิ่งๆเขาก็กลับมาควบคุมพวงมาลัยให้เองในบางยี่ห้อถ้าเราหักพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยแค่ขยับนิดเดียวเขาจะออกจากระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะครับอันนี้ไม่ออกนะที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอ GPS อยู่ที่97-98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระหว่างที่ใช้งานระบบ Pilot Assist อยู่เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าถ้าเราปล่อยมือจากพวงมาลัยเนี่ยระบบจะเริ่มเตือนเมื่อไหร่นะครับผมจะประคองมือไว้ใกล้ๆนะประมาณ50วินาทีนะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนว่าให้เราจับพวงมาลัยการตรวจสอบของคันนี้นะครับตรวจสอบด้วยระบบสัมผัสที่พวงมาลัยเมื่อกี้ผมแค่แตะลงไปเบาๆยังไม่ได้หมุนพวงมาลัยเลยนะครับเขาก็รู้แล้วว่าเรากลับมาจับที่พวงมาลัยบางคันเนี่ยเราจะต้องหมุนพวงมาลัยด้วยนิดนึงนะครับถึงเขาจะรู้ว่าเราหมุนที่พวงมาลัยแล้วซึ่งถ้าเป็นการตรวจสอบด้วยระบบการสัมผัสพวงมาลัยแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าบางคันเนี่ยเราเปิดใช้งานระบบช่วยขับช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนเราก็จับพวงมาลัยนะครับแต่ว่ามือเรานิ่งไงแล้วเขาไม่รู้ขับไปเราอาจจะต้องคอยหมุนพวงมาลัยนิดนึงแต่คันนี้เนี่ยเขาตรวจสอบด้วยการสัมผัสนะครับเมื่อกี้ผมแตะเข้าไปนิดเดียวเขารับรู้ได้เลยว่าเรากลับมาจับพวงมาลัยแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนึงนะครับเตือนรอบนี้เตือนขึ้นมาเร็วกว่าเดิมนะครับแล้วผมแค่แตะถ้าแตะแบบนี้ยังไม่รู้ต้องประมาณอย่างนี้นะครับแตะเข้าไป3นิ้วถ้าเอานิ้วแตะแค่นิ้วเดียวเนี่ยจะยังไม่รู้ว่าเรากลับมาจับพวงมาลัยนะเขาใช้อินฟราเรดทั้งหมด2จุดนะครับในการดูพฤติกรรมผู้ขับขี่อยู่ทั้งตรงนี้แล้วก็จากตรงนี้นะครับถ้าเรามองอยู่ข้างหน้าคือตั้งใจขับอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะยอมให้ปล่อยพวงมาลัยได้นานขึ้นตัวแผนที่ Google Map เนี่ยตอนแรกที่ผมกดเอาสถานีชาร์จออกไปขับอยู่นะครับนี่เราขับมาได้ประมาณ50กิโลเมตรเขาก็ยังคำนวณ
แล้วก็หาสถานีชาร์จให้เรานะครับว่าแบตที่เรามีเนี่ยมันไปไม่ถึงปลายทางที่เรากดนำทางแน่ๆก็ยังมีเตือนขึ้นมานะครับว่าควรจะไปแวะชาร์จแถวๆกำแพงเพชรอันนี้ผมปิดไว้ก่อนบนหน้าจอคนขับนะครับถ้าเรากดนำทางที่ Google Map ไว้เขาจะมีข้อความบอกเราด้วยนะครับว่าอีก2กิโลเมตรจะให้เราเลี้ยวออกไปทางซ้ายแล้วก็บอกนะครับว่าให้อยู่เลนไหนรวมถึงบน Head Up Display นะครับตรงนี้จะมีความเร็วบอกแล้วก็ทิศทางบอกนะครับว่าให้เราวิ่งไปอีก 1.8 กิโลเมตรแล้วก็ออกไปที่เลนซ้ายเหมือนกับตรงหน้าจอด้านหน้าคนขับนะครับแล้วก็ที่บนหน้าจอนะครับความเร็วที่เราเซตไว้เวลาเราใช้งาน Pilot Assist หรือว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยจะโชว์แค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับบนหน้าจอ Head Up Display เนี่ยไม่มีบอกเรานะบางทีต้องการจะดูว่าเราเซตความเร็วไว้เท่าไหร่ต้องก้มลงมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเหลตาลงมามองดูขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับเราขับมาได้ระยะทาง63กิโลเมตรแบตเตอรี่เราลดลงมาเหลือ 89% ส่วนค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่18กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่ประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับช่วงบนโทเวย์เนี่ยผมเซตเป็น Pilot Assist แล้วก็เซตความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอมาถึงช่วงรังสิตก็จะเป็นรถติดก็ความเร็วก็อยู่ประมาณ50-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวพอรถเริ่มโล่งแล้วเราก็จะทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าความเร็ว80ความเร็ว100เนี่ยเขาใช้พลังงานเท่าไหร่มันก็จะคำนวณระยะทางที่จะวิ่งได้จริงๆของรถคันนี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็มีการบรรทุกน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีก200กิโลกรัมด้วยนะครับเหมือนว่ามีผู้โดยสารมาด้วยสำหรับตัวทริปนะครับเขาจะมีให้เรารีเซ็ตได้ก็คือบรรทัดล่างสุดsince last reset นะครับอันนี้เราสามารถกดปุ่ม reset ได้แล้วก็ last charge อันนี้เวลาเราชาร์จเสร็จเนี่ยเขาจะ reset เป็น0นะครับส่วน current trip ถ้าเราจอดรถแล้วดับเครื่องไว้ประมาณ5นาทีก็จะ reset นะครับพอเรากลับมาที่รถเนี่ยตอนแรกจะเห็นตัวเลขอยู่แล้วเมื่อใส่เกียร์ดีปุ๊บอันนี้จะ reset ทันทีเส้นนี้ก็รถเยอะประจำนะครับช่วงต้นๆเนี่ยยังไม่ถึงอยุธยากว่ารถจะโล่งก็เป็นช่วงใกล้ๆนครสวรรค์แล้วนะครับการทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็วเช่น80เนี่ยบางทียังทำได้ยากเลยเพราะว่าเขาขับต่ำกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่14กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเรียกว่าประหยัดมากเลยนะครับสำหรับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักรถไม่รวมที่เราบรรทุกมาเนี่ย 2.7 ตันนะครับแล้วก็เป็นรถไซส์ใหญ่มากต้านลมด้วยขับที่ความเร็ว80ยังทำตัวเลข14ได้ทีนี้เราเอาหารกับความจุของแบตเตอรี่ที่สามารถใช้ได้จริงนะครับ107กิโลวัตต์อเวอร์จะวิ่งได้ระยะทางถึง760กิโลเมตรแบบแบตหมดเกลี้ยงนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับที่เขาเคลมมา745กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยก็เรียกว่าใกล้เคียงแล้วก็มากกว่าเลยนะครับถือว่าเขาจัดการพลังงานได้ดีเลยนะครับน้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 2.7 ตันไม่รวมที่ผมบรรทุกมาเพิ่มอีก200กิโลกรัมนะครับความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่17กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ค่าเฉลี่ยนี้เราจะวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง629กิโลเมตรเลยนะครับก็เรียกได้ว่าที่ความเร็ว80และความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยยังถือว่าจัดการพลังงานได้ดีอยู่นะครับถ้าเทียบกับขนาดของตัวรถแล้วก็แรงม้าที่มากถึง500กว่าแรงม้ายางที่ให้มาก็เป็นขนาด21นิ้วเลยนะครับที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่19กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่21กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรคำนวณระยะทางที่จะวิ่งได้ก็เกือบ510กิโลเมตรนะครับระยะทางเท่ากันกับที่โชว์บนหน้าจอตอนมันขึ้น 100% เลยนะครับที่ขึ้นว่า510กิโลเมตรหลังจากที่ได้ทดสอบดูความเร็วต่างๆว่าใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับก็ช่วงนี้ก็กลับมาลดเยอะเหมือนเดิมก็ดีที่เมื่อกี้ผมได้ทดสอบที่ความเร็ว120ไปเรียบร้อยนะช่วงรถโล่งๆเมื่อกี้ที่เราได้ดูกันเนี่ยครับมันจะอยู่หน้า Trip Information อันนี้จะบอกระยะทางแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด205กิโลเมตรแล้วมันจะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับ Range Assistant พอกดมาดูที่หน้าเนี่ยเขาก็จะคำนวณนะครับระยะทางที่จะวิ่งได้กับแบตที่เหลือตอนนี้อีก
68%นะครับจะวิ่งต่อได้อีก370กิโลเมตรถ้าเรายังขับใช้งานอยู่เหมือนเดิมนะครับเขาคำนวณเป็นไดนามิกจากการขับขี่แล้วก็จะวิ่งได้แบบน้อยสุดเนี่ย170กิโลเมตรถ้าเราขับแบบเร็วๆนะครับแล้วก็จะวิ่งได้อีกไกลสุดถึง420กิโลเมตรถ้าขับแบบประหยัดถ้าเอาตัวเลขที่เขาประมาณให้ที่ range estimate เนี่ย370ไปบวกกับ200เมื่อกี้ก็จะได้ประมาณ570กิโลเมตรนะครับเป็นความเร็วที่ต้องขับสักไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเมื่อกี้ที่เราดูจากความเร็ว120ขับแบบแบตหมดเนี่ยมันจะได้ประมาณ510ก็แปลว่าถ้าเราขับอยู่ในช่วง120สลับกันไปเนี่ยมันจะมีการรีเจนนะครับเวลาที่เราชะลอความเร็วเนี่ยผมยกเท้าออกจากคันเร่งมันก็ชะลอแล้วค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันจะไม่ได้เยอะเหมือนตอนที่ผมทดสอบ120ตลอดเวลาให้ดูนะครับแบบขับ120ยาวๆอันนั้นมันกิน21ถ้าเราขับ120ผมว่าตัวเลขก็อาจจะอยู่ในช่วงประมาณสัก19 18แบบนี้น่าจะพอได้นะผมว่าด้านล่างนะครับมันจะมี consumption อันนี้จะมีแบบ real time บอกเราด้วยนะครับเวลาผมเร่งความเร็วตัวเลขก็จะพุ่งขึ้นไปยกเท้าออกจากคันเร่งตัวเลขก็จะติดลบนะครับตัวเลขค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่บรรทัดสุดท้าย20กิโลวัตต์/ต่อ100กิโลเมตรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาการคำนวณจากระยะไหนมานะครับซึ่งถ้ากดมาที่หน้า Trip Information เนี่ยก็ไม่มีตัวเลข20อยู่นะครับแล้วก็ข้างหน้ากำลังจะติดไฟแดงพอดีผมลองเปิด Pilot Assist แล้วก็ให้เขาชะลอความเร็วนะครับถ้าผมกดเปลี่ยนเลนตอนนี้แบบนี้ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติยังไม่ทำงานนะครับเขาจะมีความเร็วที่เริ่มทำงานได้เดี๋ยวไว้ทดสอบอีกทีนะครับว่าต้องใช้ความเร็วตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปถึงจะใช้ตัว Auto Lane Change ได้แล้วก็เมื่อกี้การชะลอเวลาเข้าติดไฟแดงเนี่ยก็ทำได้นุ่มนวลเนี่ยเมื่อกี้เราเพิ่งหยุดไปแป๊บเดียวนะครับแต่รถคันหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วเขาจะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าให้แตะคันเร่งนะครับถึงรถจะเคลื่อนตัวตามคันหน้าไปทั้งที่เพิ่งหยุดแป๊บเดียวยังไม่ถึง10วินาทีเลยนะครับStop and Go คันนี้มีเวลารอแค่แป๊บเดียวนะเนี่ยบางคันเราสามารถหยุดรอได้เกือบนาทีนะครับ Stop and Go ยังเคลื่อนที่ให้เองอยู่ใน Volvo เนี่ยเขามีกรอง PM 2.5 แล้วก็กรองกลิ่นให้มาด้วยนะครับตั้งแต่ขับมาจากกรุงเทพเนี่ยผมไม่ได้กดให้อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับก็คือเขาจะมีการรับอากาศจากภายนอกรถเข้ามาด้วยแต่ไม่ได้รับเข้ามาแบบเต็มๆนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,400 ppmก็คือไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับถ้าค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถสูงแบบ 2-3 พันเนี่ยเราขับรถไปแล้วมันจะเกิดอาการง่วงได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ดูที่ค่า PM 2.5 ภายในรถก็อยู่ที่2นะครับจากเครื่องวัด PM ในรถของเขาเองเนี่ยก็มีวัด PM 2.5 นะครับในโหมด Air เนี่ยแล้วเรากดมาที่ Air Quality ตรงนี้คือเขาจะมีสีแล้วก็มีข้อความบอกนะครับว่าอากาศภายในรถเนี่ยอยู่ในสถานะไหนตอนนี้ก็คือดีนะครับ Good มีกราฟิกโชว์ให้เราดูด้วยนะครับคุณภาพอากาศภายนอกเนี่ยเป็นสีส้มๆนะครับ Moderate Outside ภายในรถเนี่ยเป็นสีเขียวเรากดดู Air Quality ได้ด้วยนะครับก็จะมีบอกนะครับ PM 2.5 Good นะครับแล้วก็มีค่าบอกด้วยอันนี้ขึ้นว่าประมาณ0 ถึง 1 PM 2.5 ภายนอกรถนะครับอยู่ที่17มี PM 10แล้วก็มีค่าอื่นๆบอกเราด้วยนะครับมีค่าคาร์บอนมอนอกไซด์บอกด้วยอยู่ที่ด้านล่างดีเลยนะครับสำหรับ Volvo เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยทั้งของตัวรถแล้วก็คุณภาพอากาศภายในรถทุกครั้งที่ผมได้ลองใช้งาน Volvo นะครับก็จะกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับเพราะเขาสามารถกรองกลิ่นอากาศที่รับจากภายนอกเข้ามาได้ด้วยเนี่ยที่บรรทัดตรงนี้นะครับ Recirculate Air ปกติถ้าเป็นคันอื่นๆมันก็คือรูปสัญลักษณ์ที่เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับถ้าเราต้องการจะให้อากาศหมุนเวียนภายในรถเนี่ยก็กดมันก็จะติดเป็นสีฟ้าขึ้นมาแต่อันนี้ผมปิดไว้ตลอดตั้งแต่ขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะครับไม่ได้เปิดเลยสำหรับแอร์ของคันนี้ที่ให้มานะครับเขาสามารถปรับแยกกันได้ถึง4โซนเลยนะครับอุณหภูมิด้านหน้าแล้วก็แถวที่2เนี่ยแยกกัน4โซนอิสระเรื่องปรับอุณหภูมิความเย็นในแต่ละโซนนะครับจอด้านหน้าก็สามารถกดไปดูอุณหภูมิในโซนข้างหลังนะครับที่เราจะตั้งเนี่ยสำหรับแถวที่2นะครับแล้วก็ที่สำคัญมีลมเย็นที่เบาะนะครับตรงนี้มีทั้งเบาะอุ่นแล้วก็ลมเย็นปรับได้ถึง3ระดับที่เบาะหน้านะครับ2ฝั่งก็ตั้งแยกกันเลยเบาะคนขับแล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหน้าก็จะมีเบาะนวดด้วยนะครับเราต้องกดปุ่มตรงด้านข้างเบาะปึ๊บกดลงไปมันจะเป็นปุ่มรูปนี้ครับเริ่มแรกที่เรากดเนี่ยจะเข้าเมนู adjust ที่เอาไว้ปรับเบาะเราก่อน
ก็จะเป็นรูปบอกนะครับสมมุติเรากดปุ่มขึ้นมา1ทีเขาก็จะบอกว่าถ้าหมุนปุ่มเนี่ยมันจะเป็นการปรับเอนตัวเบาะนะครับตรงพนักพิงหลังกดขึ้นลงเนี่ยก็คือยกเบาะขึ้นลงแล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังเรากดตามทิศทางที่เขาทำไว้บอกเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรากดปุ่มตรงกลางอีกทีนึงนะครับตรงนี้มันจะเป็นการปรับดันหลังนะครับแล้วก็ปรับที่รองนั่งถ้าหมุนขึ้นหมุนลงก็จะยกขึ้นลงที่ตรงที่รองนั่งนะครับส่วนตรงนี้ตรงปลายนี้นะครับที่รองน่องเราอยู่เนี่ยจะเป็นปรับแมนนวลนะครับดึงออกมามันจะมีอยู่ทั้งหมด3โหมดนะครับไอ้1/3เนี่ยเบสิกก็คือการปรับเบาะทั่วไปแล้วก็อันที่2พอเรากดมาเนี่ยอันนี้จะเป็นการปรับที่รองนั่งแล้วก็ปรับด้านหลังที่ผมให้ดูเมื่อกี้แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับต้องรีบกดนะตรงนี้ปรับไซด์ซัพพอร์ตได้นะครับให้เบาะเนี่ยโอบรับเข้ามาที่ตัวเราอันนี้ก็ดีนะครับพอเราปรับให้มันโอบรับเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยตัวเราก็จะนิ่งนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยนิ่งดีมากเลยนะครับผมขับมาโอ้โหช่วงล่างสุดยอดจริงๆขับที่ความเร็วสูงแบบ120เนี่ยโอ้โหรถนิ่งมากเวลาเราเปลี่ยนเลนไปมานะสุดยอดครับชอบช่วงล่างอันนี้จริงๆทำมาได้ดีขับทางไกลแบบเนี้ยสบายๆเลยนะครับเวลาเร่งความเร็วเนี่ยแตะไปเบาๆเนี่ยรถหนัก 2.7 ตันออกไปได้ง่ายดายไม่ได้เหมือนรถมันหนักเลยนะครับ 2.7 ตันที่ว่านี่ยังไม่รวมน้ำหนักที่ผมบรรทุกมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้รู้น้ำหนักก็ตอนที่ไปชั่งที่ด่านชั่งน้ำหนักเบาะคนขับแล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยนอกจากมีเป่าลมเย็นอุ่นเบาะแล้วก็มีเบาะนวดด้วยนะครับในเมนูนวดนะครับเรากดที่ปุ่มตรงกลางเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาที่มัสซาจตั้งได้นะครับว่าจะเลือกเป็นโปรแกรมการนวดแบบไหนได้ถึง5โปรแกรมแล้วก็ความเร็วในการนวดมี1 2 3แล้วก็มีความหนักนะครับก็ได้3ระดับถ้าเราไม่เลือกมันก็จะปิดกลับลงไปนะครับสมมุติผมเลือกเป็นโปรแกรม A เอาสปีด3ความหนัก3ไปเลยกด start จะนวดอยู่20นาทีนะครับมีข้อความมาบอกด้วยผมว่าสำหรับใครที่ชอบเบาะนวดน่าจะถูกใจนะครับตัวหัวนวดที่เขามีให้เนี่ยมันมีถึง10จุดเลยนะครับที่อยู่ในเบาะตรงนี้อันนี้เขาไม่ได้ทำเป็นรูปจำลองให้เราเห็นนะครับตอนนี้ขับอยู่เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับแบตเตอรี่เหลือ 60% ระยะทางที่โชว์บนหน้าจอเนี่ยอีก330กิโลเมตรที่จะวิ่งได้เราขับมาแล้ว243กิโลเมตรนะครับใช้แบตเตอรี่ไป 40% ถ้าคิดออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยเท่ากับ 1% วิ่งได้6กิโลเมตรนะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วง100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับช่วงก่อนหน้านั้นที่เราเดินทางจากอยุธยาถึงนครสวรรค์เป็นช่วงการทดสอบการใช้พลังงานก็จะมีช่วง80 100แล้วก็120นะครับการใช้พลังงานในช่วงแรกก็จะน้อยหน่อยนะครับถ้าเราดูจากทริปทั้งหมดตั้งแต่การชาร์จครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือ244กิโลเมตรที่เราขับมาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่18กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรสำหรับค่าเฉลี่ยรวมการใช้พลังงานจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ผมจะต้องเอาทริปของการชาร์จครั้งล่าสุดนะครับจากกรุงเทพเซฟไว้ก็คือถ่ายเก็บไว้แล้วก็ค่อยเอาไปรวมกับหลังจากที่เราชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาหาค่าเฉลี่ยรวมกันเพราะว่าผมใช้ตัวที่มันรีเซ็ตได้เนี่ยดูในช่วงทดสอบการใช้พลังงานและทีนี้เดี๋ยวพอเราไปชาร์จตัวนี้มันก็จะรีเซ็ตนะครับเราก็จะไม่มีทริปรวมตั้งแต่เริ่มจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่เวลาที่เราใช้งาน Pilot Assist นะครับใน EX90 เนี่ยมีระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติมาให้เราด้วยเปิดไฟเลี้ยวนะครับมือเราจะต้องจับอยู่ที่พวงมาลัยนะครับถึงจะสามารถใช้งานช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติได้เปลี่ยนมาเลนซ้ายแล้วก็เปลี่ยนกลับไปเลนขวาระบบช่วยเปลี่ยนเลนนี้จะใช้ได้ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับถ้าเราใช้ความเร็วต่ำกว่า80เวลาเปิดไฟเลี้ยวระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติก็จะไม่ได้ทำงานนะครับขับต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยมีระบบ Pilot Assist ที่ช่วยขับแล้วก็มีระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเนี่ยก็ถือว่าช่วยให้การขับขี่ต่างจังหวัดนี้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับและการตรวจจับพวงมาลัยที่ตรวจจับจากการสัมผัสเนี่ยเราจับนิ่งๆไปนานๆเนี่ยเขาก็ไม่ต้องคอยเตือนนะครับที่บางคันจะใช้การตรวจจับแบบต้องให้หมุนพวงมาลัยนิดนึง
อย่างนี้ผมก็แค่เปิด Pilot Assist รถก็ช่วยเราขับไปเรื่อยๆแล้วก็คอยควบคุมพวงมาลัยไปนะครับเวลาที่ขับผ่านรถบรรทุกอย่างเงี้ยก็ไม่มีอาการชะลอแบบหน้าขมำเลยนะหลายครั้งแล้วนะครับเวลาเนี่ยเขาขับมาใกล้ๆเส้นตรงกลางนะครับคันนี้ก็วิ่งตรงกลางเลนไปเลยนะครับไม่มีอาการชะลอหน้าจอของคนขับเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนข้อมูลที่โชว์ได้ทั้งหมด3โหมดนะครับโหมดนี้ก็จะเป็นโชว์พวกจำลองกราฟิกรูปรถคันด้านข้างเราแล้วก็บอกถึงการทำงานที่เราใช้งานฟังก์ชัน Pilot Assist อยู่ตอนนี้ทางด้านมุมขวาที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยก็คือจะโชว์เวลาที่เรากดนำทางไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเปลี่ยนเลนนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเนี่ยบนหน้าจอจะแสดงรูปเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนข้อมูลที่แสดงบนหน้าจอเนี่ยเรากดที่ปุ่มตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับพอมาหน้านี้ก็จะโชว์เฉพาะความเร็วนะครับอยู่ตรงกลางเลยสำหรับใครที่ต้องการดูข้อมูลบนหน้าจอน้อยๆนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนมาดูอีกโหมดนึงอันนี้จะโชว์เป็นแผนที่นะครับสามารถโชว์แผนที่ไว้บนหน้าจอได้เลยเราก็ไม่ต้องคอยไปดูที่จอกลางแต่บนหน้าจอนี้เนี่ยเขาจะไม่บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่จะไปถึงปลายทางนะครับก็ต้องกลับไปดูที่หน้าจอกลางถ้าอยากจะรู้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เมื่อไปถึงปลายทางเดี๋ยวผมจะให้ดูแผนที่ที่จอกลางนะครับจากตอนแรกที่คำนวณว่าถ้าเราไปถึงเชียงใหม่เนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือติดลบ 40% พอเราขับมาไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับเขาก็คำนวณใหม่นะบอกว่าเราจะไปถึงปลายทางแบตเตอรี่เหลือลบ 24% อันนี้ก็ดีนะครับก็คำนวณเป็นแบบเรียลไทม์เดี๋ยวพอเราขับเร็วขึ้นตรงนี้ก็คำนวณใหม่ค่าการติดลบเนี่ยก็จะมากขึ้นตามความเร็วนะครับพื้นถนนที่ขรุขระนะครับช่วงล่างนี่ขับผ่านไปแบบนุ่มแน่นเลยนะครับอันนี้ยังเซตช่วงล่างเป็นแบบซอฟต์นะครับเขาจะเซตให้เฟิร์มขึ้นกว่านี้ได้อีกระดับหนึ่งนะครับมี2ระดับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับแต่ว่าการใช้งานหน้าจอกลางเนี่ยมันถือว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะเราต้องกดเข้ามาลึกหน่อยเข้ามาที่ Driving แล้วก็จะต้องเข้ามาที่ Driving Dynamic นะครับกดตรงนี้มี Suspension Feel คือ Soft ที่ใช้อยู่ตอนนี้ถ้าเราเลือกเป็น Firm อันเนี้ยจะรับรู้ถึงพื้นถนนได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเวลาที่ผ่านตรงที่มันเป็นขรุขระก็เอาไว้ใช้กับเวลาที่เราเลือกขับเป็นแบบ Performance All Wheel Drive นะครับเราต้องกดเปิดที่เมนูนี้ด้วยอันนั้นอะพละกำลังจะมาเต็มเลยนะครับถึงแม้เราจะเลือกเป็นเฟิร์มแล้วเนี่ยเวลาที่มันผ่านตรงที่ขรุขระเนี่ยมันก็เป็นแบบนุ่มแน่นนะครับมันจะไม่ตึงตังขึ้นมาส่วนหนึ่งที่เรารับรู้ได้ถึงพื้นถนนเนี่ยก็คือขนาดล้อที่เป็นล้อ21 นิ้วนะครับใหญ่แล้วก็เป็นยางแก้มบางพอเราเปลี่ยนมาที่โหมดซอฟต์นุ่มขึ้นเลยนะครับแล้วก็ที่ด้านบนสุดนะครับเป็นการเซตค่าของ One Pedal Drive ก็จะมีแบบออฟปิดไปเลยเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะไหลอย่างเดียวเลยเราต้องเหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วออโต้ก็คือที่ผมบอกไปโหมดเนี่ยใช้งานสะดวกมากเลยนะครับเขาก็จะคำนวณให้เราเองว่าตอนไหนจะเป็นการปล่อยรถไหลตอนไหนจะเอา One Pedal Drive เข้ามาใช้งานจนให้รถชะลอความเร็วลงไปจนถึงจุดหยุดนิ่งแต่ถ้าเราเลือกเป็น On อันนี้มันจะเป็น One Pedal Drive แบบปกติเลยนะครับถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะชะลอความเร็วลงเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับอย่างเช่นถ้าผมเปลี่ยนเป็น Off เดี๋ยวผมจะออกจากระบบ Pilot Assist ก่อนเปลี่ยนเป็น Off ยกเท้าออกจากคันเร่งรถจะไหลไปเลยแล้วก็แถบการรีเจนเนี่ยไม่ขึ้นนะครับถ้าเราเหยียบเบรกถึงจะรีเจนแล้วก็ถ้าผมเปลี่ยนเป็นออโต้ยกเท้าออกจากคันเร่งไม่มีรถอยู่ด้านหน้าเนี่ยเขาก็ปล่อยไหลไปก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับทีนี้รถไหลเข้ามาใกล้ๆรถบรรทุกเริ่มรีเจนและรีเจนหนักขึ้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 นเรื่อยๆเหมือนเราแตะเบรกนะครับผมไม่ได้แตะเบรกเลยนะตอนนี้ความเร็วชะลอลงมาเหลือ80เนี่ยสมูทมากเลยนะครับทีนี้ถ้าผมเปิดเป็น on one pedal drive พอยกเท้าออกจากคันเร่งอันนี้คือลดความเร็วลงเลยเหมือน one pedal drive ทั่วไปนะครับเมื่อกี้อาจจะนึกว่าผมอยู่ใกล้รถบรรทุกเขาเลยคำนวณให้นี่นะครับเดี๋ยวทิ้งระยะห่างออกมาหน่อยแล้วผมยกเท้าออกจากคันเร่งที่ความเร็ว50เนี่ยรถบรรทุกเข้าไปแล้วนะครับคันนี้เนี่ยชะลอความเร็วลงเลยเหมือนเราแตะเบรกลงไปเพื่อจะให้รถหยุดนะครับมาถึง EV Station Hub ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 51% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก270กิโลเมตรทีนี้มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับเราขับมาจากกรุงเทพระยะทาง304กิโลเมตร
ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่18กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรตอนนี้ไฟ Pixel Light ทำงานแล้วนะครับเขาก็ส่องไปตามป้ายเนี่ยให้เราเห็นป้ายได้ชัดแต่ว่าจะไม่ไปส่องโดนรถคันด้านหน้านะครับเขาก็จะปิดหลบเป็นพิกเซลไปสำหรับวันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะไปแวะชาร์จแบตเตอรี่ที่ไหนนี่ขับมา300กิโลเมตรแล้วแบตเตอรี่ยังเหลือ 49% ในช่วงแรกเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ความเร็วสูงนะครับรถก็เยอะด้วยหลังจากนี้ก็จะขับที่ความเร็วน่าจะเป็น110 120เป็นหลักเลยนะครับถ้าไปถึงที่ตากแล้วแบตยังเหลือเยอะพอก็อาจจะไปชาร์จที่เถินนะครับระยะทางประมาณ500กิโลเมตรจากกรุงเทพตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับลองดูกล้องรอบคันนะครับอันนี้กล้อง360องศาบริเวณไฟแดงนะครับก็จะเห็นว่ามี noise อยู่บ้างนะครับถ้าดูใกล้ๆก็จะมี noise แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเห็นรายละเอียดชัดเจนมาดูในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับผมไม่แน่ใจนะจะเรียกว่าโหมดการขับขี่ได้หรือเปล่าเรากดที่สัญลักษณ์รูปรถตรงนี้มุมด้านล่างซ้ายนะครับเขาจะมีเมนู Performance All Wheel Drive ซึ่งถ้าเราไม่ได้เปิดเมนูนี้เวลาที่เราเร่งความเร็วถ้าเรากดเบาๆก็จะออกไปแบบนุ่มนวลนะครับแต่ถ้าเราเหยียบลงไปลึกๆเนี่ยมันจะมีเวลาดีเลย์หน่วงอยู่นิดนึงแล้วก็ดึงออกไปเลยนะครับคือคันนี้ต้องบอกว่าช่วงล่างเขาดีจริงขับแล้วรถนิ่งมากๆถ้าไม่มี Head Up Display บอกความเร็วเนี่ยเราจะขับระดับ140 150เลยนะครับเพราะว่าที่ความเร็ว120เนี่ยรถนิ่งจนไม่ได้เหมือนเราขับเร็วนะครับผมต้องคอยพยายามไม่เหยียบให้ลึกจนเกินไปไม่งั้นขับเลย120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเลยแล้วก็เรามาลองในปุ่ม Performance All Wheel Drive นะครับเทียบความแตกต่างเนี่ยนี่รถไหลๆอยู่นี่ความเร็วขึ้นไป120แล้วนะครับเดี๋ยวผมชะลอความเร็วลงมาเหลือประมาณ90แล้วลองกดเร่งออกตัวนะครับ90นะครับแล้วกดความเร็วถึงแม้จะกด Performance All Wheel Drive นะครับเวลาที่เราแตะลงไปที่คันเร่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าพุ่งแรงต่างกันนะน่าจะต้องแบบกดลึกๆถ้าแบบนี้จะดึงแรงขึ้นมานะครับแต่มันไม่ได้เป็นการดึงแบบกระชากนะครับเขาน่าจะเซตมาให้มันเข้ากับสไตล์ของรถนะครับการใช้งานแบบครอบครัวซึ่งเราขับอยู่เนี่ยไม่ต้องกด Performance All Wheel Drive ความเร็วมันขึ้นไปเร็วมากเลยนะครับแล้วก็เรามาดูที่ตรงนี้ Setting ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราเข้ามาที่ Driving Setting เนี่ยเราจะเซต Suspension ได้เพิ่มด้วยนะครับที่ผมขับมาตลอดเนี่ยขับในโหมด Soft มาเป็นหลักเลยนะครับสบายมากเลยแล้วก็สมมติว่าเราลองขับเฟิร์มนะครับที่ผมบอกว่ามันจะกระชับขึ้นมาเนี่ยนี่ผมไม่ได้เปิด Performance All Wheel Drive นะครับพอเราเปลี่ยนช่วงล่างให้เป็นแบบเฟิร์มขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าสปอร์ตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมันจะมีความแน่นขึ้นมาจริงๆเราไม่ต้องเปิด Performance All Wheel Drive แค่กดคันเร่งให้ลึกลงไปเนี่ยการเร่งออกตัวมันไม่ได้เหมือนเราขับรถหนักขนาด 2.7 ตันเลยนะครับและการเปลี่ยนเลนเนี่ยตัวรถนิ่งดีมากเลยนะเวลาเราเปลี่ยนเลนไปมาสุดยอดมากเลยนะครับเราลองเร่งแซงข้างหน้านี้ดูนะครับแล้วผมกดลึกๆแป๊บเดียวมาเลยนะครับโอ้โหความเร็วเร่งแซงแป๊บเดียวขึ้น140แล้วไปแบบนิ่งๆครับถ้าให้ปิดความเร็วไว้ไม่ให้ดูเนี่ยใครมาขับคันนี้ผมว่าขับ140 150ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับผมว่า160 170รถคันนี้ก็น่าจะยังนิ่งมากเลยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะขับให้มันเร็วกว่า120แล้วเวลาเราตั้ง One Pedal Drive ไว้เป็นแบบออโต้เนี่ยมันไม่มีรถอยู่ข้างหน้าเขาก็ไหลไปเรื่อยๆครับเป็นรถที่เหมาะกับขับทางไกลมากเลยนะครับช่วงล่างนุ่มแน่นดีนั่งสบายด้วยนะครับบอกแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือลำโพงเสียงเพราะมากเลยอยากขับแบบขับไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่เรายังเหลือระยะทางให้ขับอีกก็ไกลอยู่นะน่าจะประมาณ300กิโลเมตรนะครับมาถึงปั๊ม PT นะครับปั๊มนี้จะอยู่ก่อนจะถึงแยกที่ไปแม่สอดตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 26% นะครับดูแล้วมันก็อาจจะไปถึงเถินแต่ว่ามันจะต้องขับแบบว่าลุ้นเกินไปนะครับ
เราขับมาแล้ว414กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 26% แล้วก็ระยะทางโชว์ว่าจะวิ่งได้อีก110กิโลเมตรซึ่งตั้งแต่เราขับมาเนี่ยก็ถือว่าตัวเลขใกล้เคียงการขับจริงอยู่นะครับเอา414มาบวกกับ110เนี่ยมันก็ได้ประมาณ500กว่าใกล้กับตอนที่เราชาร์จเต็ม 100% เลยแต่ทีนี้มันจะเป็นการวิ่งขึ้นเขาด้วยนะครับเราชาร์จเอาชัวร์ดีกว่าตอนแรกตั้งใจจะขับยาวไปเถินนะแล้วก็จะได้ดูด้วยนะครับว่าถ้าเราชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์เนี่ยจากประมาณ 26%รถคันนี้จะสามารถรับกำลังไฟได้เท่าไหร่ดูระยะทางบนหน้าจอที่เราขับมานะครับ414กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น19กิโลวัตต์/ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ที่เราขับมาจาก EV Hub ที่กำแพงเพชรเนี่ยจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็สูงขึ้นมาเป็น22นะครับอย่างที่บอกก็คือเราใช้ความเร็วสูงขึ้นมาได้แล้วก็มันเป็นการขับเหมือนขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะครับการใช้พลังงานเนี่ยก็จะเยอะกว่าช่วงแรกแล้วก็แบตเตอรี่บนหน้าจอเนี่ยโชว์ว่าเหลือ 26% จะวิ่งได้อีก110กิโลเมตรนะครับทีนี้สำหรับ Volvo เนี่ยที่มี Google Map built in มาด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาที่เราชาร์จเนี่ยเราก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเราอยากจะให้ไปถึงปลายทางแล้วแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ระหว่างที่ชาร์จเปอร์เซ็นต์แบตในรถเพิ่มขึ้นเลขติดลบตรงนี้ก็จะค่อยๆลดลงเริ่มชาร์จที่ 26% กำลังไฟเข้าที่148กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะว่าจะได้148กิโลวัตต์เนี่ยไปจนถึงแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแรงดันไฟอยู่ที่382โวลต์กระแสไฟเข้าอยู่ที่390แอมป์นะครับเรียกว่าดึงกระแสไฟเกือบเต็มสเปคของตู้ชาร์จรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่400แอมป์จอด้านหน้าคนขับนะครับก็มีกำลังไฟบอกอยู่ว่าเข้า149กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าจะชาร์จเต็ม 100% ใช้เวลา50นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 30% ส่วนที่จอกลางเนี่ยก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วก็บอกเวลานะครับว่าอีก50นาทีแบตเต็มอันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ชาร์จแบตเตอรี่หยุดที่กี่เปอร์เซ็นต์เขาก็มีโหมดสำเร็จบอกไว้ให้เราได้เลือกด้วยนะครับถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ชาร์จแค่ 90% ก็พอถ้าเป็นการขับทางไกลเนี่ยก็ชาร์จ 100% นะครับหรือจะเลือกตามที่เราต้องการได้นะครับว่าเอา 50% 60 70 80 จนถึง 100 เลยกลับมาดูที่แผนที่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 32% ละแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่จะไปถึงตรงนี้ขึ้นว่าติดลบ 21% ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับใช้เวลาชาร์จมา4นาที50วินาทีนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 10% ละกำลังไฟยังคงอยู่ที่148เพิ่มขึ้นมาเป็น149กิโลวัตต์นะครับที่แบตเตอรี่ 41% กำลังไฟยังอยู่148กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะกำลังไฟยังไม่มีดรอปผมเคยไปทดสอบชาร์จกับกำลังไฟสูงๆอย่างเช่นประมาณ180กิโลวัตต์มันจะรับได้แป๊บเดียวแล้วก็ดรอปกำลังไฟนะครับเพราะว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่สูงเกินตอนนี้เขายังไม่ดรอปกำลังไฟนะครับเราชาร์จมาแล้ว7นาทีก็ถือว่าโอเคเลยนะครับพาดูอุณหภูมิรอบคันระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับอุณหภูมิโดยรวมอยู่ประมาณ30กว่าองศาสำหรับด้านหน้าแล้วก็ถ้าเราเข้ามาใกล้ๆตรงนี้จะมีลมระบายอากาศออกมาเบาๆนะครับแล้วก็ที่ด้านหน้าตรงเนี้ยเขาจะดูดลมเข้าไประบายความร้อนนะครับจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับลองดูด้านใต้นะครับด้านใต้เสียงดูดลมนี่แรงมากแต่อากาศภายนอกตอนนี้ก็ลมแรงดีนะครับน่าจะช่วยระบายความร้อนระหว่างชาร์จตอนนี้ได้ดีเลยอุณหภูมิรอบคันนะครับกล้องตรงนี้ก็จะอุณหภูมิสูงหน่อยนะครับตรงไรด้านั่นก็ปกตินี่นะครับเราชาร์จอยู่ที่กำลังไฟ148กิโลวัตต์ดึงกระแสไฟอยู่ที่377แอมป์นะครับอุณหภูมิสายชาร์จ38-39องศาจับดูก็อุ่นๆที่พอร์ตชาร์จยังปกตินะครับแล้วก็ลองดูอุณหภูมิตัวปืนชาร์จนะครับ34องศาพวกเนี้ยเขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับคอยวัดอุณหภูมิถ้ามันร้อนเกินเนี่ยก็จะสั่งให้ลดกำลังไฟลงนะครับทั้งสายชาร์จแล้วก็ตัวหัวชาร์จนะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ30กว่าถึง40องศานะครับสำหรับสายชาร์จตอนนี้ดึงกระแสไฟเต็มๆเลยนะครับเราจะเห็นได้ว่าพอรถที่เป็น400โวลต์เนี่ยจะต้องใช้กระแสไฟสูงทำให้ความร้อนที่สายไฟเนี่ยก็จะมากกว่านะครับอันนี้ก็
เทียบให้เห็นภาพนะครับถ้าเป็น800โวลต์เนี่ยจะดึงกระแสไฟน้อยกว่ามันก็จะคล้ายๆกับที่อยู่ในรถเลยนะครับสายไฟที่อยู่ในรถถ้าโวลต์น้อยมันก็ต้องใช้กระแสไฟเยอะก็ให้เห็นได้ถึงความแตกต่างเรื่องอุณหภูมิของสายไฟนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มมา 25% ภายใน 11 นาทีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแสดงว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่สูงเพราะว่าตามสเปคเขาจะรับได้สูงสุดที่250กิโลวัตต์ตอนนี้เรารับต่ำกว่าสเปคอยู่ประมาณ100กิโลวัตต์ก็ขอให้รับได้ประมาณเนี่ยไปจนถึงแบตเตอรี่ 80% เนี่ยโอเคเลยนะครับระหว่างที่กำลังพูดอยู่รู้สึกว่าตัวเลขกำลังไฟลดลงมาเหลือ146กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวรอดูไปอีกสักพักหนึ่งนะที่แบตเตอรี่ 57% เนี่ยกำลังไฟมีลดต่ำกว่า140กิโลวัตต์ผมว่าน่าจะเกิดจากอุณหภูมิแบตเตอรี่ที่อาจจะเริ่มสูงแล้วนะครับแบตเตอรี่ 63% กำลังไฟดรอปลงมาเหลือ133กิโลวัตต์133กิโลวัตต์ก็ยังแรงอยู่นะครับผมว่าถ้าไปชาร์จกับตู้ที่เป็น EV Hub 300 แอมป์มันจะได้ประมาณ120กิโลวัตต์น่าจะชาร์จ120กิโลวัตต์ได้แบบยาวๆเลยนะครับตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว21นาทีนะครับจาก26ถึง 71% แล้วก็กำลังไฟยังอยู่ที่121กิโลวัตต์ก็ยังถือว่าแรงดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกันตอนนี้แบตเตอรี่ 72% นะครับเราสามารถขับไปถึงเชียงใหม่โดยที่แบตจะเหลือ 18% ได้แล้วนะครับก็ไม่น่าห่วงนะถ้าเราไม่ได้ขับเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เดี๋ยวผมทดสอบชาร์จดูกำลังไฟนะครับผมอาจจะชาร์จขึ้นไปถึงสัก 80% เพื่อดูกำลังไฟนะครับว่ารถเนี่ยจะยังคงรับกำลังไฟได้ถึงเท่าไหร่ที่แบตเตอรี่ 80% ตอนนี้ 72% ที่รถยังโชว์ว่ากำลังไฟเข้าอยู่121กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่ 76% เนี่ยกำลังไฟลดจาก115ลงเหลือ90กิโลวัตต์แล้วนะครับอันนี้ถือว่าช้าลงมาในระดับหนึ่งแต่ตัวเลข60ถึง90กิโลวัตต์เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ช้านะครับใช้เวลาชาร์จทั้งหมด27นาทีนะครับจาก26ถึง 80%แล้วก็กำลังไฟเนี่ยลดลงมาเหลือ89กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จไป31นาทีนะครับจากแบตเตอรี่26ขึ้นมา 85% แล้วก็เราจะไปถึงที่เชียงใหม่แบตเตอรี่เหลือ 31% คือถ้ามันเหลือเยอะขนาดนี้เราขับแบบไม่ต้องห่วงได้เลยนะครับจริงๆที่ผมได้ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้มันอาจจะชาร์จแค่20นาทีก็ไปได้แล้วนะครับพอดีผมจะทดสอบชาร์จดูด้วยว่าเรารับกำลังไฟได้เท่าไหร่บ้างเมื่อกี้ที่ 85% ก็เริ่มลดเหลือประมาณ70กว่ากิโลวัตต์แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่สูงเกินไปแล้วเขาดรอปกำลังไฟหรือว่าเป็นปกติของแบตเตอรี่นะครับว่าที่ 85% จะรับกำลังไฟได้ประมาณ70กว่ากิโลวัตต์ทีนี้เราไปกันต่อยาวๆเลยนะครับสำหรับการแวะชาร์จ30นาทีเนี่ยระหว่างเดินทางไกลนี่ก็ถือว่าไม่นานเลยนะครับมีตู้ชาร์จ Elex by eGat นี่ก็มีเยอะไปหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้ตัว150กิโลวัตต์เนี่ยความเร็วที่ใช้หลังจากนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วง110-120นะครับจะพยายามไม่ขับเร็วเกิน120นะจะได้เป็นไม่เกินกฎหมายกำหนดแล้วก็เท่าๆกับคันอื่นๆนะครับเนี่ยได้เห็นไฟพิกเซลไลท์แล้วนะครับเวลาที่เราขับถนนมืดๆนะครับมาดูแสงสว่างของหน้าจอด้านหน้าคนขับแล้วก็หน้าจอกลางตอนนี้ผมน่าจะยังเอาแสงสว่างลงไม่สุดนะครับลองเอาลงสุดให้ดูขับที่มืดๆนี่สบายๆเลยนะครับแสงไม่แยงตาพอเราเอาลงสุดเนี่ยคือเรายังมองเห็นพวกข้อมูลต่างๆนะครับที่เป็นสีขาวที่เขาออกแบบมาแล้วว่าถ้าเราเอาแสงลงสุดเนี่ยอย่างน้อยเรามองเห็นข้อมูลสำคัญต่างๆหน้าจอกลางและหน้าจอด้านหน้าคนขับเนี่ยไม่รบกวนสายตาเราเลยนะครับพาเนลของจอเนี่ยเขาทำมาดีคือถ้าจอทำมาไม่ดีนะครับเราเอาแสงลงสุดแล้วเนี่ยจะเห็นแสงที่มันยังสว่างออกมาเป็นเทาๆนะครับอันนี้แทบจะมืดไปอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ยังมองเห็นข้อมูลต่างๆนะถ้ามันเป็นเส้นทางที่มันมืดสนิทจริงๆผมปรับกลับขึ้นมาสักประมาณระดับกลางนะครับเวลาถ่ายวิดีโอจะได้มองเห็นด้านหน้าเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ขับอยู่หลายทางนะครับแล้วก็เขาไม่มีไฟท้ายเดี๋ยวผมจะดูในจอนี้นะว่าเห็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาหรือเปล่าพอมาใกล้ๆก็เห็นมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยไม่เห็นส่วนไฟแสงสว่างที่เห็นผ่านกล้องจากกลางรถน่าจะเห็นการทำงานอยู่ตอนนี้นะครับอลังการมากเลยช่วงที่ถนนมืดๆแล้วเข้าโค้งเนี่ยโอ้โหสุดยอดไฟหน้าครับเดี๋ยวผมถ่ายจากกล้องด้านหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับดูแสงสว่างของไฟหน้านะครับปกติถ้าเป็นคันอื่นๆที่ไม่มีพวก Adaptive Light หรือว่า Matrix Light
จะถ่ายไฟหน้าให้ดูต้องรอช่วงที่ถนนมืดๆนะครับถึงพวกไฟสูงอัตโนมัติจะทำงานขึ้นมาได้แต่คันนี้เป็นพิกเซลไลท์เลยนะครับเขาสามารถดับในบางส่วนเพื่อไม่ให้ไปส่องแยงตารถคันด้านหน้าจะเห็นว่าด้านซ้ายขวาเราเนี่ยต้นไม้ด้านขวาเนี่ยไฟก็ส่องไปเรื่อยๆนะครับทั้งที่มีรถอยู่ด้านหน้านะเรามองออกไปเห็นด้านข้างทางได้เลยทั้งซ้ายและขวาสุดยอดมากครับไฟหน้าใน Volvo เนี่ยยิ่งรุ่นไหนที่ได้พิกเซลไลท์มานะครับหายห่วงนะเวลาเดินทางไกลต่างจังหวัดขับออกจากตากมาได้ไม่ไกลจะมีปั๊ม PT นะครับมีตู้ Elex by EGAT 150 กิโลวัตต์รุ่นใหม่มาตั้งแล้วนะครับแต่ก่อนถ้าผมจะชาร์จแรงๆผมจะชาร์จอยู่ที่ปั๊มเชลก่อนที่จะออกจากตากแล้วก็จะไปมีอีกทีที่เถินนี่สถานีชาร์จใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วและเป็นตู้150กิโลวัตต์ที่จ่ายแอมป์ได้สูงด้วยนะครับก็คือตู้เดียวกันที่เราไปจอดชาร์จก่อนถึงตากนั่นเองลองดูไฟช่วงนี้นะครับช่วงที่เราจะแซงรถบรรทุกแล้วก็เข้าโค้งต่อเลยนี่จะเห็นว่าไฟเขาส่องสว่างขึ้นมาทางด้านซ้ายและขวานะครับแล้วก็โค้งหน้าเดี๋ยวเราดูที่โค้งหน้ากันต่อไฟเขาส่องไปให้เราแบบไกลเลยนะครับมันทำให้การขับรถกลางคืนเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะเพราะเราเห็นทัศนวิสัยไปได้ไกลมากนะครับมันเลยไม่ค่อยกังวลถ้าไฟหน้าบางคันเนี่ยที่มันไม่ได้สว่างไปไกลพอนะครับเวลาที่เราขับมาความเร็วสูงหน่อย120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรออกมาจากข้างทางหรือเปล่านะครับอันนี้ไฟส่องสว่างไปให้เราเห็นได้ไกลเลยนะผมอาจจะถ่ายให้เห็นไฟหน้าเยอะหน่อยนะครับในคลิปนี้เพราะว่าประทับใจในไฟหน้าของ Volvo นะครับแล้วที่ให้มาใน EX90 เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัว Advance ด้วยนะครับแค่เราขับอยู่นี้ก็แบบโอ้โหรู้สึกสบายใจมากเลยรถขับดีเพลงเพราะไฟหน้าสว่างขับเดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยสบายใจเลยนะครับการจัดการพลังงานก็ทำได้ดีชาร์จเต็ม 100% ถ้าไม่ได้ขับแรงมากๆนะ500 กิโลเมตรเนี่ยทำได้นะครับการชาร์จเนี่ยถึงแม้จะยังเป็น400 โวลต์อยู่ก็ใช้เวลาชาร์จอยู่ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับที่เราจะสามารถเดินทางต่อได้อีก 2-300 กิโลเมตรบริเวณนี้คือถนนมืดสนิทเลยนะครับไฟหน้าส่องไปได้ไกลมากเลยนะแล้วเขามีการปรับเพิ่มลดความเข้มของแสงด้วยนะครับข้างหน้านี้เป็นการเข้าโค้งนะผมจะให้ดูการทำงานของไฟช่วงเข้าโค้งสังเกตที่บริเวณต้นไม้นะครับฝั่งตรงข้ามมีรถสวนมาเขาก็ดับเฉพาะจุดที่มีรถกำลังสวนมาแล้วก็ป้ายฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยเขาก็ส่องไปให้เราเห็นป้ายได้ชัดนะครับว่ามันคือป้ายอะไรลองใช้ Pilot Assist ช่วงกลางคืนนะครับเซตความเร็วไว้ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เข้าโค้งอยู่ด้วยนะครับโดยรวมตั้งแต่ใช้มาจากกรุงเทพนะครับถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะจะมีคือช่วงที่เวลาเข้าโค้งนะครับรู้สึกว่าเขาเข้าโค้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีอาการเบี่ยงไปซ้ายไปขวานิดนึงแล้วค่อยกลับมาตรงนะครับถ้าแก้ที่ตรงนี้ให้เข้าโค้งได้เนียนๆแล้วก็อยู่กลางเลนไปตลอดเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเลยนะเวลาที่ขับผ่านจุดกลับรถก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะครับอันนี้เห็นไหมครับเข้าโค้งซ้ายก่อนนะแล้วเดี๋ยวพอหมดโค้งรถจะมีอาการไปทางซ้ายนิดนึงแล้วค่อยกลับมาตรงนะครับเนี่ยผ่านจุดกลับรถก็ผ่านไปเนียนๆเลยนะไม่มีอาการเป๋ไปทางขวาตั้งแต่ขับออกมาจากตากเนี่ยผมเซ็ตความเร็ว120แล้วก็ปล่อยรถช่วยขับยาวๆเลยนะครับบางช่วงที่เป็นการแซงแบบระยะห่างๆก็เปิดไฟเลี้ยวให้ระบบช่วยเปลี่ยนเลนเนี่ยทำงานไปเป็นการขับรถที่สบายมากเลยอีกประมาณ204 กิโลเมตรก็จะถึงที่เชียงใหม่นะครับก็ยังถ้าไม่ติดว่าต้องไปถึงเร็วๆเพื่อพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าเนี่ยก็อยากขับคันนี้ไปเรื่อยๆเลยนะเป็นรถที่ขับสบายมากเลยนั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆระบบช่วยขับก็ทำงานได้ดีชิลมากเลยนะครับขับคันนี้ตอนนี้เรามาถึงที่เถินแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 63% ใช้ไป 19% นะครับตอนที่ชาร์จที่จังหวัดตากแล้วก็ตอนที่เราแวะชาร์จเนี่ยแบตเหลือ 26% ถ้าเอาหักลบกันนะครับเราสามารถวิ่งยาวจากกรุงเทพมาถึงที่เถินเนี่ยแล้วแบตเตอรี่น่าจะเหลือประมาณ 7% นะครับกับระยะทางทั้งหมด500 กว่ากิโลเมตรนะครับการทำงานของไฟหน้า Pixel Light นะครับ
ดูรถที่สวนมาอยู่เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดนะครับนี่ถนนเข้าโค้งขึ้นเขาแบบมืดสนิทเลยนะครับไม่มีไฟข้างถนนดูความสว่างสุดยอดนะครับขับทางไกลกลางคืนหายห่วงได้เลยเนี่ยเราเห็นทัศนวิสัยไปได้ไกลนะครับขับที่ความเร็วสูงยังไม่กังวลเลยนะครับเพราะว่าพอมองไปได้ไกลเนี่ยเราประเมินสถานการณ์ข้างหน้าได้ถูกสุดยอดมากครับไฟหน้าคันนี้ที่ให้มาจุดเมื่อกี้เป็นจุดเดียวกันกับตอนที่ผมถ่ายคลิป C40 นะครับแล้วก็มาได้ดูไฟหน้าการทำงานของเขาตรงจุดเมื่อกี้ก็สถานการณ์คล้ายๆกันเลยนะครับเข้าโค้งขึ้นเขาอยู่แล้วก็มีรถสวนมาเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้นะครับเห็นไหมเขาเว้นช่วงที่เป็นรถบรรทุกนะครับโอ้โหทุกอย่างนี้มันเหมาะกับการขับทางไกลขับรถนานๆมากเลยนะครับคลิปนี้ก็จะได้เห็นผมถ่ายไฟหน้าให้ดูเยอะหน่อยนะเป็นจุดที่ผมอยากลองมากๆเลยนะครับกับรถคันนี้ช่วงถนนที่ขับอยู่ตรงนี้ก็เป็นถนนขรุขระนะครับขับลูดนิ่มๆสบายเลยจนลืมไปแล้วนะครับว่าเป็นล้อขนาด21นิ้วแล้วก็เป็นยางแก้มบางด้วยนะถ้าแค่ขรุขระก็พอรับได้นะครับต้องระวังคือหลุมตกหลุมนี่ก็ไม่ไหวนะน้ำหนักรวม 3,060 กิโลกรัมนะครับสรุปว่า3ตันจริงๆนะน้ำหนักตัวรถเปล่าๆอยู่ที่ 2.7 ตันแล้วก็ของที่เราบรรทุกมานะครับรวมกันทั้งหมด3ตันมาถึงแล้วนะครับบนหน้าจอเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 25% จุดชาร์จรถเนี่ยก็โล่งๆเลยนะครับรถที่รับ AC ได้11กิโลวัตต์ก็สามารถชาร์จได้เต็มกำลังเลยนะครับแบตเตอรี่เหลือ 25% นะครับแล้วก็ระยะทางที่ขับมาจากตาก269กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่24กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับพอเอาระยะทางทั้ง2อันมารวมกันจะได้ระยะทางทั้งหมด683กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมเนี่ยจะอยู่ประมาณ21กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับการเดินทางจากกรุงเทพมาเชียงใหม่คำนวณเป็นค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรนะครับผมอ้างอิงหน่วยค่าไฟจาก Elex by EGAT นะครับที่ 7.5 บาทก็จะตกประมาณกิโลละ 1.5 บาทนะครับ 1.5 เกือบ 1.6 บาทเดี๋ยวพาดูไฟรอบคันแล้วก็ไฟในห้องโดยสารนะครับบริเวณมือจับเนี่ยก็จะมีไฟส่องลงมาด้วยตรงนี้นะครับที่เป็นหลอดไฟแล้วก็พาเดินอ้อมมาดูข้างหลังก่อนนะไฟท้ายนะครับแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนี่นะครับ
ปูนเรายังอยู่ครบไม่สไลด์ไปไหนนะขับทางโค้งมาเยอะแยะมีแต่กระเป๋านะครับที่สไลด์ไปมาตอนที่เราวางไว้ตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างนะครับโทนแสงของไฟที่ออกแนววอร์มเล็กน้อยเนี่ยก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นดีนะครับเวลาที่เราเปิดดูภายในห้องโดยสารด้านหลังไม่ได้เป็นแบบไฟสีขาวไปเลยแล้วก็มองเข้าไปที่ด้านในนะครับก็จะมีไฟด้านตรงกลางแล้วก็ด้านหลังนะครับทั้งหมด4จุดทีนี้เราไปดูที่ภายในนะครับดูตรงนี้ก่อนที่ห้องโดยสารด้านหลังที่แผงข้างประตูนะครับก็มีไฟที่ส่องสว่างออกมาจากด้านใต้ของวัสดุไม้ด้านข้างประตูนี้นะครับดูลายใกล้ๆนะครับแล้วก็บริเวณที่เก็บของตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างอยู่ด้านในนะพื้นที่วางขานะครับก็ยังมีไฟส่องตรงบริเวณพื้นที่วางขานี่ไฟอยู่ด้านใต้นะครับกลางคืนนี้ถ้ามีของตกก็มองเห็นได้ชัดเจนดูทางฝั่งทางนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ด้านหน้าฝั่งประตูนี้ก็จะเหมือนกันนะครับแล้วก็บริเวณปุ่มตรงนี้ก็จะมีไฟอันนี้ไม่ค่อยชัดตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เก็บของก็มีไฟเหมือนกันไฟสองเท้าแล้วก็ไฟบริเวณที่เก็บของตรงกลางนะครับแสงไฟในห้องโดยสารเนี่ยเขาเลือกโทนสีมาดีนะครับมันไม่ได้เป็นวอร์มจนเกินไปด้วยอยู่แบบเหลืองนวลๆแล้วก็บริเวณที่เก็บของตรงนี้ตรงกลางนะครับที่วางแก้วอันนี้ปิดได้ให้ดูในแบบกลางคืนเลยนะครับที่เก็บของตรงนี้มีไฟส่องเหมือนกันแล้วก็มีด้านใต้ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับลึกลงไปอีกแล้วก็เดี๋ยวปิดลงมาดูนะครับปิดลงมาแล้วก็เดี๋ยวผมพาวนไปดูทางด้านนู้นทางฝั่งนี้จะมองเห็นที่เก็บของตรงนี้ได้ชัดขึ้นนะครับแล้วก็เขามีที่กั้นตรงนี้เวลาวางของเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะสไลด์หล่นออกไปนอกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เผื่อที่จะวางถ้าจะเป็นมือถือเราก็เสียบไว้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าอย่างอื่นนะมีที่หนีบให้ตรงนี้ด้วยแล้วก็มาดูที่ Golf Box นะครับเดี๋ยวผมเปิด Golf Box ตรงนี้ในนี้ไม่มีไฟส่องมานะครับก็พอจะมีไฟแสงสว่างจากห้องโดยสารนะครับที่เข้ามาตรงนี้บ้างแล้วก็ตรงนี้ไฟที่อยู่ด้านใต้วัสดุไม้ตรงนี้ก็ดูสวยงามดีนะครับนี่ใกล้ๆแล้วก็เรามาดูไฟบริเวณตรงนี้ที่บังแดดนะครับเปิดออกมาไฟสว่างดีนะครับซ้ายขวาเป็นสีนวลๆนะเสียบชาร์จ AC แล้วนะครับกำลังไฟเข้าเต็มที่ของสเปคคันนี้เลย11กิโลวัตต์แบตจะเต็ม 100% เนี่ยตอน 7:54 นาทีตอนนี้แบตเราเหลือ 25% นะครับสำหรับการชาร์จที่โรงแรมนี้นะครับถ้าเราขับมาถึงให้แบตเตอรี่เหลือน้อยๆเนี่ยชาร์จจะคุ้มมากเลยนะครับยิ่งรถที่เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เป็น100กิโลวัตต์hourอย่างนี้เนี่ยที่นี่เขาคิดเป็นแบบเหมาจ่าย350 บาทราคาเดียวเลยนะครับสมมุติเรามาถึงแบตเหลือสัก 10% เนี่ยชาร์จจนเต็ม 100% นี่แล้วก็ขับต่อได้อีก500กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้ก็เรียกว่าคุ้มมากเลยถ้าชาร์จ350 บาทแล้วขับได้500กิโลเมตรเนี่ยมันก็เท่ากับว่ากิโลเมตรแล้วไม่ถึงบาทเลยนะครับตอนนี้7 โมงเช้าแล้วนะครับ Volvo เนี่ยเขาให้แอปมาด้วยนะครับ Volvo Cars เอาไว้ใช้กับ EX90 นี้นะครับด้านบนเนี่ยมีบอกสถานะตอนนี้ที่กำลังชาร์จอยู่นะครับ 95% แล้วถ้าเรากดเข้าไปดูก็บอกด้วยนะครับว่าจะชาร์จเต็มตอน 8:06 นาทีอีก30 นาทีนะครับจะชาร์จเต็มกำลังไฟที่เข้านี่คือ11กิโลวัตต์นะครับมีบอกกระแสไฟ15แอมป์อันนี้เป็น15แอมป์แบบ3เฟสนะครับตรงนี้เอาไว้ตั้งได้นะครับว่าจะให้ชาร์จเต็มที่กี่เปอร์เซ็นต์
แล้วก็ดูตำแหน่งรถได้นะครับว่ารถเราตอนนี้จอดอยู่ที่ไหนกลับมาที่หน้าโฮมนะครับหน้าแรกสั่งล็อกปลดล็อกรถจากในแอปแล้วก็สั่งเปิดปิดแอร์นะครับแล้วก็เลือก start นะหรือจะตั้งเวลาก็ได้แล้วก็มีอุณหภูมิภายในรถบอกเรานะครับลองกดที่รูปรถดูก็จะมีข้อมูลคร่าวๆบอกนะครับอันนี้คือระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมดของรถคันนี้อยู่ที่ 3,626 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมนะครับตั้งแต่ขับออกมาจากโรงงานเนี่ยอยู่ที่ 23 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรมีบอกเวอร์ชันซอฟต์แวร์ตอนนี้นะครับว่าเป็นเวอร์ชันไหนรีโมทที่ให้มาจะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีปุ่มกดอะไรเลยสี่เหลี่ยมคือแค่เราพกไว้กับตัวให้เวลาที่เข้าไปใกล้ๆรถแล้วเขารู้ว่าเรามีรีโมทที่เหลือเราก็กดที่ตัวรถนะครับเปิดปิดหรือเราจะเซตไว้ก็ได้นะครับว่าเดินเข้าไปใกล้ๆรถเขาเปิดเองเดินออกห่างแล้วเขาก็ล็อกเองนะครับก็จะมีการ์ดมีรีโมทแล้วก็สามารถใช้งานผ่านแอปได้นะครับตอนนี้8 โมง 18 นาทีแล้วแบตเตอรี่ก็ชาร์จเต็ม 100% แล้วนะครับมาถึงเรามีที่ชาร์จ AC อยู่ที่โรงแรมไม่ต้องออกไปรอชาร์จด้านนอกแล้วก็ที่ชาร์จของที่เนี่ยเป็นแบบเหมาจ่ายนะครับที่ผมบอกไปเมื่อคืนเสียบชาร์จจนเต็มคิดราคา350 บาทกับรถที่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เนี่ยมาถึงแบบน้อยๆคุ้มมากเลยนะครับที่ค่าชาร์จตรงนี้นะครับบอกว่า350 บาทต่อครั้งชาร์จได้ตลอดทั้งคืนเลยแบตเตอรี่ 100% คราวนี้โชว์ว่าวิ่งได้470 กิโลเมตรก่อนที่เราจะขับมาเชียงใหม่อันนั้น 100% โชว์ว่า510 กิโลเมตรนะครับน่าจะคำนวณจากการขับช่วงท้ายๆของเราเมื่อวานนะครับก็มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ย23 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรก็เลยเอามาคำนวณโดยประมาณนะครับถ้ายังขับให้มันกินเหมือนช่วงท้ายๆที่เราขับเนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณ470 กิโลเมตรแต่ถ้าขับให้ประหยัดขึ้นก็วิ่งได้ไกลถึง610 กิโลเมตรเลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 98% นะครับผมจะให้ดูการรีเจนของรถคันนี้ขีดแสดงการรีเจนเนี่ยอยู่บริเวณด้านข้างที่แสดงตำแหน่งเกียร์นะครับเวลาที่เราเร่งคันเร่งจะเป็นแถบสีขาวขึ้นไปข้างบนแล้วก็ถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งจะเป็นการรีเจนนะครับที่แบตเตอรี่ 98% ก็ถือว่ารีเจนได้แรงอยู่นะครับตอนนี้ขับอยู่ระหว่างเส้นทางเชียงดาวไปดอยอ่างขางนะครับรถที่ผมขับตามอยู่ข้างหน้าเนี่ยเวลาที่เขาต้องเร่งขึ้นเนินก็จะมีควันออกมาเยอะเลยนะแล้วขนาดว่าโหมดแอร์นะครับที่ผมเปิดใช้งานอยู่ใช้งานในฟังก์ชันที่รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับรถคันนี้เขาจะเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาถ้าเราไม่ได้กดให้อากาศหมุนเวียนภายในรถการกรองกลิ่นของเขานี่ทำได้ดีนะคือขับตามรถคันด้านหน้าที่ควันถ้อยเสียออกมาขนาดนี้นี่ไม่มีกลิ่นเข้ามาในห้องโดยสารเลยนะครับกรองกลิ่นได้ดีจริงๆแล้วก็ยังสามารถเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถด้วยทำให้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในรถเนี่ยไม่สูงเกินไปนะครับขับทางไกลแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรือเพลียมากนะครับวันนี้ได้ขับเส้นทางเนี่ยคดเคี้ยวแบบนี้นี่ยอมรับเลยครับช่วงล่างคันนี้เซ็ตมาดีจริงขับสบายแล้วก็ขับดีนะครับมาถึงทางขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะครับตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์เราขับมาจากเชียงใหม่ระยะทาง140 กิโลเมตรแบตเตอรี่จาก100เหลือ 69% นะครับใช้ไป 31% แล้วก็ระยะทางที่เราขับมาทั้งหมด140 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่24 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นการขับแบบขึ้นเขามาด้วยนะครับจากตัวเมืองเชียงใหม่มาที่ฝั่งนี้นะครับจากจุดนี้ผมถ่ายให้ดูวิวสวยๆก่อนนะครับวันนี้ท้องฟ้าสดใสแล้วก็วิวกำลังสวยเลยยิ่งขับมากับคันนี้นะครับถ้าเป็นช่วงที่ไม่ได้อัดคลิปเนี่ยเปิดเพลงเพราะๆฟังเหมือนเรานั่งอยู่ในห้องที่บ้านเลยนะครับแล้วก็เปิดเครื่องเสียงดีๆฟังขับคันนี้แล้วก็ช่วงล่างที่ดีมากๆนะครับผมชอบมากเลยได้เครื่องเสียงเพราะๆแล้วก็รถที่ขับดีๆแบบนี้เรื่องพละกำลังเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าห่วงเลยนะครับแรงม้าขนาดนี้ที่เราพามาขับขึ้นดูเนี่ยแค่อยากดูfeeling นะครับของรถเวลาขับขึ้นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ช่วงที่เราขับลงเขานะครับก็จะดูเรื่องระบบการรีเจนแล้วก็อุณหภูมิของจานเบรกนะครับผมจะเปิดให้ดูที่ setting ก่อนนะครับช่วงที่เราขับขึ้นเข้ามาที่ driving dynamic ตอนนี้ยังเปิด one pedal drive ไว้เป็นออโต้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กด performance mode ผมลองขึ้นเนินแบบช้าๆดูก่อนแล้วเราลองหยุดตรงเนินดูนะครับรถหนักๆแบบนี้น้ำหนักรวมตอนนี้3 ตันนะครับหยุดตรงเนินจะเป็นยังไงนิ่งสนิทแล้วก็กดเร่งออกตัว
เบาๆเลยนะครับข้างหลังมีเสียงถุงปูนสไลด์นะมันเป็นช่วงทางเนินถ้าผมปิด One Pedal Drive ไว้แล้วก็ลองหยุดตรงเนินนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงก็นิ่งสนิทอยู่กับที่นะครับถึงแม้จะปิด One Pedal Drive คือถ้าเราเปิดเป็น On เนี่ยยังไงรถก็ต้องหยุดอยู่กับที่แล้วอันนี้มันจะเหมือนเราค่อยๆเหยียบเบรกจนรถหยุดนิ่งนะครับทุกโหมดโอเคหมดเลยนะครับทำให้การขับขึ้นเขาขึ้นเนินเนี่ยทำได้ง่ายนี่ผมไม่ได้เปิดโหมด Performance All Wheel Drive ด้วยนะเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะครับถ้าเปิดเป็น Performance โอ้โหพอเปิดเป็น Performance เนี่ยแตะคันเร่งเบาๆครับเบากว่าเดิมตอนแรกก็ว่าเบาแล้วรถจะเคลื่อนออกตัวไปแบบนุ่มๆนะครับคันนี้อัตราเร่งเนี่ยแรงดีจริงแต่เขาไม่ได้เป็นแบบกระชากนะเวลาที่เราเหยียบคันเร่งสุดเพื่อออกตัวเนี่ยมันจะออกไปแบบนุ่มนวลนะครับแล้วก็ค่อยดึงออกไปแล้วก็ระบบปรับอากาศของคันนี้นะครับคือเขาจะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาตลอดเวลาถ้าเราไม่กดให้อากาศหมุนเวียนภายในรถเนี่ยขับตามรถที่ควันไอเสียออกมาขนาดนี้นะครับไม่มีกลิ่นเข้ามาสักนิดเดียวเลยนะครับปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับแล้วเรากดรับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นเข้ามาเต็มที่นะครับ Volvo ตั้งแต่ C40 ที่ผมได้ลองแล้วระบบปรับอากาศแล้วก็กรองอากาศภายในรถเนี่ยทำได้ดีบางโค้งนี่ผมเข้าโค้งเบาๆหน่อยเพราะว่าถุงปูนมันสไลด์ไปมา สิ่งที่ต้องระวังเส้นนี้นะครับก็คือเรื่องถนนบางจุดที่ยังครุขระอยู่แล้วก็พอเริ่มขึ้นอ่างขางไปแล้วเนี่ยต้องระวังหินนะครับคันนี้เป็นรถที่ทำให้เราขับเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะเวลาเส้นทางตรงๆเนี่ยรถนิ่งดีมากเลยนะครับนุ่มแน่นนิ่งเครื่องเสียงเพราะโอ้สุดยอดครับผมเพิ่งกลับจากเชียงใหม่ไปเมื่อวันจันทร์แล้วนี่เมื่อวานวันพุธนะครับที่ขับมาอีกรอบตอนแรกก็โอ้จะเหนื่อยไหมเนี่ยโอ้ได้ขับคันนี้มานี่หายห่วงนะครับขับสบายวันนี้เราขับขึ้นในวันธรรมดารถก็น้อยหน่อยนะครับแล้วก็ไม่มีฝนช่วงนี้ทางกรุงเทพนี่มีฝนหลายวันแล้วนะครับก่อนมา 2-3 วันก็ฝนตกตอนเช้าทุกเช้าทางเชียงใหม่นี่ร้อนๆเลยช่วงนี้มาเมื่อ 3-4 วันก่อนก็แดดร้อนนะครับวันนี้ก็แดดร้อนพูดถึงอุณหภูมิภายในรถนะครับคันที่ขับมาเนี่ยเขายังไม่ได้ติดฟิล์มรอบคันแต่ว่าติดฟิล์มที่กระจกหลังคาแล้วถ้าเป็นช่วงขับช้าๆนะครับที่ไม่เกินสัก 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแดดร้อนๆเนี่ยก็อาจจะได้ไอร้อนจากหลังคาลงมาบ้างนะครับถ้าเอามือเข้าไปใกล้ๆผมว่าอุณหภูมิกระจกหลังคาน่าจะอยู่สักประมาณ35องศาเพราะว่าเอามือแตะค้างไว้ได้นะครับถ้า40ขึ้นไปนี่เราจะเอามือแตะค้างไว้ไม่ได้อันนี้เขาติดฟิล์มมาแล้วด้วยส่วนกระจกด้านหน้าเนี่ยแดดร้อนๆก็รู้สึกว่าความร้อนเข้ามานะเพราะไม่ได้ติดฟิล์มแล้วก็ช่วงที่ขับมาเนี่ยมันจะมีบางองศานะครับที่แดดส่องทะลุเข้ามาโดนพวกเนี่ยตรงที่เป็นโครเมียมพวงมาลัยนะครับก็สะท้อนเข้าตาอยู่นะครับพวกเงาตรงนี้วันนี้รถน้อยดีจริงๆนะครับก็สะดวกสำหรับการทดสอบก็เดี๋ยวมีหยุดตามเนินดูนะครับอันนี้เราจำลองสถานการณ์จริงนะสมมุติว่าเรามาเที่ยวช่วงเทศกาลรถเยอะเราก็อาจจะต้องได้จอดตามเนินนะครับถ้ารถคันข้างหน้าเขากำลังไม่พอเราก็จะต้องหยุดแล้วก็ออกตัวอันนี้ผมเลยมีการจำลองสถานการณ์จริงให้ดูนะครับคือถ้าเรามาช่วงแบบนี้รถไม่เยอะเนี่ยมันก็ขึ้นสบายๆนะครับขับขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหน้าจอตัวนี้แผนที่นะครับนี่เราจะเห็นคดเคี้ยวเต็มไปหมดนะครับขึ้นอ่างขางทั้งคดเคี้ยวแล้วก็ชันมากในบางช่วงเนี่ยถนนอาจจะหลอกตาเหมือนว่าไม่ได้ชันนะแต่จริงๆแล้วจุดนั้นมันชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็มีการก่อสร้างเพื่อป้องกันดินสไลด์อยู่ถึง
ค้งแรกแล้วนะครับลองเสียงแตรดูหน่อยแล้วก็หยุดตรงเนินนี้ดูนะครับเหยียบออกตัวผมไม่กดแรงมาก คือแรงเหลือๆครับแต่ไม่กดแรงมากเพราะว่าเมื่อกี้กดเบาๆนี่ปูนด้านหลังนี่สไลด์ไปเลยคราวนี้นี่ผมเอาปูนไว้ด้านหลังหมดเลยนะครับรถคันนี้พื้นที่เยอะมากเพราะว่าเป็นเบาะทั้งหมด7ที่นั่งแล้วผมพับแถวหลัง2ที่นั่งลงนะครับมันก็จะราบเรียบมาเลยก็เอาปูนไปไว้ที่ตรงจุดนั้นเรียงกันไว้หมดทั้ง10ถุงก็อยู่ทางด้านท้ายเลยนะครับคันนี้พับเบาะแล้วอ่ะทุกที่นั่งด้านหลังนะครับพื้นจะราบเรียบเลยนะครับถ้าเกิดเอาไปนอนแคมปิ้งผมว่าก็สบายเลยนะพับแล้วมันเรียบแล้วก็เอาที่นอนปูลงได้เลยนะครับโอ้มีรถลงมาพอดีนะตรงนี้เมื่อกี้ก็ไม่ได้บีบแต่นี่อีกเนินหนึ่งนะครับไม่มีรถตามหลังมายกเท้าออกจากคันเร่งสมมุติว่าเราต้องหยุดคันหน้าขึ้นไม่ไหวนี่สบายแล้วก็กดลงไปที่คันเร่งอันนี้ผมตั้งใจกดให้แบบสมูทนะครับโอ้ยรถดึงแรงมากเลยนี่ไม่ได้กระแทกเท้าลงไปนะครับไม่อยากให้ปูนสไลด์ลงไปแรงโอ้โหพละกำลังเหลือๆครับมาเที่ยวกันแบบครอบครัวนั่งมาเต็มคันหายห่วงนี่น้ำหนักรวม3ตันนะครับวันนี้ข้างหน้ามีรถอยู่แล้วนะครับนี่ขนาดว่าผมค่อยๆขึ้นมานะก่อนหน้านี้ไม่คิดว่ามีรถอยู่ข้างหน้าก็ต้องรอเป็นช่วงทางตรงๆนะครับถึงจะแซงได้ข้างหน้าบรรทุกของหนักขึ้นมาด้วยนะเขาก็ต้องค่อยๆขึ้นนะครับนี่ครับสถานการณ์จริงหากว่าเรากำลังขับตามรถบรรทุกอยู่แล้วเขาขับช้าๆเราก็ต้องชะลอนะครับหรือถ้ากลัวว่ากำลังรถเราจะไม่ไหวถ้าเราต้องชะลอเยอะๆเราก็ปล่อยให้เขาขับไปไกลๆก่อนนะแล้วค่อยขับตามในแผนที่นี้เขาก็ยังคำนวณโชว์บอกไว้นะครับเพราะว่าล่าสุดผมกดให้นำทางไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่อันนี้เขาก็ยังเอาขึ้นมาไว้ตรงนี้ถึงแม้เราจะยังไม่ได้กดนำทางก็ยังบอกเราไว้ด้วยนะครับถ้าเราจะกลับไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่แบตเตอรี่จะเหลือ 35% นะครับก็เรียกว่าขับเที่ยวแล้วก็ตัวรถยังมีการคำนวณไปถึงจุดล่าสุดที่เราเคยนำทางไปไว้ให้ด้วยนะครับก็สบายใจได้เลยลองดูตรงเนินนี้ชันมากๆนะครับผมลองเข้าโค้งในใกล้ๆเนินนะปกติอย่างเช่นเมื่อกี้เขายังต้องตีบานโค้งออกไปเพื่อส่งแรงนี่เราค่อยๆเข้าโค้งแตะคันเร่งเบาๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าอาจจะสักแค่ 10-20% ของน้ำหนักที่กดคันเร่งลงไปนะครับขับขึ้นเขาได้ง่ายและสบายมากหลังจากนี้ไปนิดหน่อยน่าจะเริ่มแซงได้นะครับเดี๋ยวเราต้องมองให้เคลียร์ก่อนแล้วก็โอเคเขาส่งสัญญาณให้เราแซงได้นะครับจุดนี้แซงมานี่ก็ต้องระวังหินด้วยยิ่งมากับรถแก้มยางบางๆแบบนี้นะครับเนี่ยข้างหน้าก็จะมีพวกก้อนหินวางอยู่นะส่วนหนึ่งอาจจะหล่นลงมาจากข้างบนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ที่เขาเอาไว้ลองเวลารถขับขึ้นไม่ไหวนะครับถ้าเป็นช่วงทางตรงตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้มันชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่กดเร่งขึ้นไปได้สบายๆแล้วก็ตรงนี้นี่หินเพียบเลยผมลองเร่งดูตรงนี้ดึงเข้าไปโอ้ยจริงๆแล้วผมว่าดึงได้หนักกว่านี้นะไม่อยากกดแรงสำหรับคันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังนี่ถุงปูนน่าจะกระจัดกระจายแล้วก่อนขึ้นมานี่ผมก็ไปจัดให้เข้าที่ไว้แล้วนะครับขึ้นมาแป๊บเดียวจะถึงแล้วก็หูอื้อนะครับเราขึ้นมาเร็วมากโอ้โห
ช่วงนี้มีหินวางข้างทางเยอะเหมือนกันพอรถใหญ่นี่ยิ่งต้องระวังนะครับเพราะว่ารถเราก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะต้องขับให้ชิดๆตรงกลางเลนเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะยังขึ้นแบบใกล้ๆหยุดเลยหยุดตรงนี้หยุดเลยนะครับค่อยๆแตะคันเร่งออกไปเบาๆขึ้นเขาแบบนุ่มนวลถ้าไม่ได้พูดว่าเรากำลังขับรถหนัก3 ตันขึ้นเขาอยู่เนี่ยก็ไม่รู้เลยนะครับว่ารถมันหนักขนาดนั้นวันนี้เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับดอยอ่างขางถึงแยกดอยอ่างขางแล้ววันนี้ก็วิวสวยๆแล้วก็แดดร้อนๆเลยนะครับจากบนหน้าจอเนี่ยบอกว่าอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่28 องศาถ้าอุณหภูมิประมาณ28 องศาถ้าเราอยู่ในร่มนี่ผมว่าอาจจะประมาณ20ต้นๆนะครับ22 23เย็นสบายแต่ถ้ากลางแดดเนี่ยเราจะร้อนแดดขับขึ้นมาถึงแบตเตอรี่เหลืออยู่ 55% นะครับตอนเราขับมาถึงข้างล่างเนี่ยแบตเหลือ 69% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้บนหน้าจอเหลือ210 กิโลเมตรผมดูอันนี้ที่เขาคำนวณไว้ให้ว่าเราขับกลับไปที่เชียงใหม่เนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือ 33% ก็สบายเลยนะครับเหลือเยอะขนาดนี้จริงๆเราขับเที่ยวบนดอยอ่างขางก็ยังกลับไปถึงที่เชียงใหม่ได้สบายนะครับสำหรับแบตเตอรี่ 33% เพราะว่าขาขับกลับเนี่ยมันเป็นการขับแบบลงเนินลงเขาไปด้วยนะครับมันก็จะประหยัดไฟกว่าตอนที่เราขับมาใช้ไฟไป 31% นะครับบรรยากาศจุดชมวิวม่อนสนนะครับเงียบๆโล่งๆเลยวันนี้ช่วง 11:20 ของวันพฤหัสนะครับแล้วก็มาดูที่รถเรานะนี่กาวเคลียร์แลนด์ของคันนี้อยู่ที่216มิลลิเมตรนะครับตามสเปคขับมาทางไกลแบบนี้ก็ค่อนข้างสบายใจนะครับว่าจะไม่ไปขูดกับพื้นด้านใต้นะครับเวลาเรามาเที่ยวเขาพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนี่นะครับปูนสไลด์มานี่หมดเลยตอนแรกผมเอาชิดทางนู้นไว้นะครับแล้วก็ปิดผ้าไว้อย่างดีพอเราขับขึ้นภูเขาแรงๆมันชันขึ้นมันก็สไลด์ลงมาสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้รีวิวให้ดูนะครับสำหรับคราวนี้เชงไม่ได้มาด้วยแล้วก็พื้นที่ของคันนี้ถือว่าเยอะจริงครับแล้วก็ความสูงที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับที่เราวางเท้าเนี่ยก็ถือว่าสูงแล้วก็กว้างดีนะครับตอนนี้ที่ผมเอากระเป๋าเดินทางเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้เพราะว่าข้างหลังมันโล่งนะมีแค่ถุงปูนตอนที่มันเรียงซ้อนกันไว้อันนี้มันจะสไลด์ไปมานะครับเลยต้องเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็มีกระเป๋ากล้องเบาะที่สามารถปรับเอ็นพนักพิงได้นะครับแล้วก็พับลงมาเนี่ยมันจะเรียบเลยเดี๋ยวผมลองดึงนะครับเนี่ยพับลงมาให้ดูนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆเรียบต่อกันเลยนะครับอาจจะมีช่องว่างตรงนี้ที่เขาเอาไว้สำหรับเลื่อนเบาะไปมาแต่ว่าถ้าเราเอาไปแคมปิ้งแล้วก็เอาที่นอนเนี่ยมาวางนะครับก็ยาวๆเลยนะครับจากด้านท้ายมาถึงตรงนี้รวมถึงพอเราพับตรงนี้ลงมาอีกก็จะเรียบไปเลยยกพนักพิงขึ้นมาแล้วเราจะต้องดันตรงนี้กลับไปนะครับแล้วก็ตรงนี้มีบูสเตอร์ซีทนะครับสำหรับเด็กอายุประมาณ4 ขวบขึ้นไปตรงนี้ที่นั่งยกขึ้นมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขยับให้ดูนะติดกระเป๋าหรือเปล่าไม่แน่ใจดึงที่ตรงด้านหน้านะครับตรงนี้มันก็จะขึ้นมาซ้อนเป็นอย่างนี้ให้เด็กนั่งตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยก็จะพอดีนะครับสำหรับเด็กโตแล้วก็ตรงนี้เอาเก็บลงที่ตำแหน่งเดิมแล้วก็กดลงไปนะครับด้านหลังเนี่ยมีแอร์สำหรับผู้โดยสารนะครับปรับอุณหภูมิแยกโซนนะครับที่ผมบอกไป4 โซนด้านหน้า2แล้วก็ด้านหลังอีก2 โซนมีแอร์อยู่ที่ตรงด้านข้างนี้เป่าผู้โดยสารแยกกันเลยนะครับซ้ายขวามีทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นี่บางทีถ้าผู้โดยสารฝั่งนี้อาจจะเอาแอร์แค่ด้านข้างแล้วก็ตรงนี้แบ่งให้กับเด็กที่นั่งตรงกลางด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ที่ด้านหลังก็มีแอร์ให้นะครับสำหรับผู้โดยสารที่แถว3ที่ตำแหน่งนี้นะครับมีแอร์มาให้ถึงด้านหลังเลยแล้วก็มี USB-C มาให้
ทั้งหมด6ตำแหน่งนะครับข้างหน้า2แถวกลาง2แล้วก็ข้างหลังนะครับตรงนี้1ตรงนี้อีก1นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงจากลำโพงให้ฟังดูนะครับว่าคันเนี่ยเสียงเพราะขนาดไหนอาจจะไม่สามารถอัดเสียงคุณภาพแบบ 100% เข้าไปในไมค์ของโทรศัพท์ได้นะครับแต่เอาแค่พอแบบลองฟังดูเสียงคร่าวๆดูเบสนะครับใครกำลังสนใจอยู่แนะนำไปลองฟังที่โชว์รูมได้เลยนะครับ It's been a while since I left. Nobody knows where I went, but I think I found my place. Don't worry, I'm doing just fine out in the island. Time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Just riding waves cause I know no matter where the tide goes, the sun is on my face. Searching for treasures in my mind, I know I'll find it cause the islands are showing me the way. I've been floating coast to coast, from Cuba to Mexico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Yeah. When I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. ตอนนี้รถจอดตากแดดอยู่นะครับอุณหภูมิภายนอกรถเนี่ย50-60 องศาเลยนะครับบนกระโปรงหน้าแล้วก็หลังคาที่เป็นสีดำๆแล้ววัดดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับอันนี้ลายล้อเขาก็จะเหลือที่อยู่ประมาณตรงนี้จานเบรกสักประมาณ40 องศานะครับฝั่งนี้เราจอดตากแดดอยู่ด้วยแล้วก็จานเบรกหลังก็ประมาณตรงนี้36 องศาไปดูฝั่งที่อยู่ในร่มหน่อยนะครับอุณหภูมิจานเบรกประมาณ32-36นะครับแล้วก็ล้อหน้าเราดูอุณหภูมิล้อหน้านะครับ38-43รวมๆก็อยู่ในช่วง36-40 องศานะครับสำหรับอุณหภูมิจานเบรกแล้วก็อุณหภูมิภายนอกรถเวลาที่เราจอดตากแดดไว้คันนี้เป็นสีเทาเวเปอร์เกรย์นะครับก็เป็นสีออกโทนอ่อนๆหน่อยที่ตัวรถอาจจะไม่ได้ร้อนมากแต่หลังคาเนี่ยสีดำนะครับก็จะดูดแสงมากกว่าบริเวณกระโปรงรถนะครับเดี๋ยวเราขับลงยาวๆเลยตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 55% ระยะทางบนหน้าจอ230 กิโลเมตรแล้วก็ช่วงที่ลงเขาเนี่ยเราอาจจะต้องเปิดเป็น one pedal drive แบบออนนะครับเดี๋ยวเราลองดูช่วงที่ลงเนินนิดนึงถ้าเป็นออโต้เนี่ยผมว่ารถน่าจะไหลนะเดี๋ยวเราได้ลองใช้งานดูด้วยนะครับว่าช่วงที่กำลังลงเนินเนี่ยถ้าเราเปิดเป็นออโต้แล้วเขาจะทำงานยังไงสมมุติเราลงเนินแบบเนี้ยเราต้องการลงช้าๆแต่เราใช้ one pedal drive แบบออโต้มันจะไหลเร็วนะครับเราต้องเหยียบเบรกแล้วเขาก็จะรีเจนตามปกติคันนี้ไม่มี hill descent control มาให้นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะหายห่วงเรื่องไปใช้งาน hill descent control แล้วก็จานเบรกร้อนนะครับผมเปิดเป็นออนเลยถ้าเปิดเป็นออนเนี่ยเขาจะหน่วงความเร็วทันทีนะครับแนะนำว่าเวลาที่ลงเขายาวๆแบบนี้เปิด one pedal drive เป็นโหมดออนไว้นะครับทันทีที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งรถเขาจะชะลอแล้วก็หยุดอยู่กับที่นะครับไม่ไหลลงเนินด้วยนะแต่ถ้าเป็นออโต้นะครับลองให้ดูอีกทีเนี่ยออโต้เขาจะไหลลงไปเลยถ้าไม่มีรถอยู่ด้านหน้าเขาก็จะไม่ชะลอนะครับเราต้องเหยียบเบรกถึงจะชะลอความเร็วงั้นผมเปิดเป็นออนเราก็ลงดอยอ่างขางกันนะครับ
ลงยาวๆเลยวันนี้อุณหภูมิจานเบรกวัดช่วงก่อนลงอยู่ประมาณ36ถึง40องศานะครับ40องศาที่ล้อหน้าแล้วก็ส่วนที่อุณหภูมิต่ำสุดมันคือแถวๆขอบจานล้อหลังนะครับ32มั้งนี่รถเราหนักอยู่3ตันนะครับใช้ One Pedal Drive ช่วงลงทางชันถ้าเป็น One Pedal Drive เนี่ยส่วนใหญ่จะลงเขาสบายๆนะครับยกเท้าออกระบบรีเจนก็ทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆเพื่อเขาจะรีเจนจนรถหยุดอยู่กับที่นะครับลองดูตรงนี้จะรีเจนไหวไหมถ้าตรงนี้ไม่หยุดนะครับถ้าชันมากๆเนี่ยโอ้ยรถลงมาพอดีรถขึ้นมาพอดีเมื่อกี้ผมลองไม่แตะเบรกเพิ่มนะครับด้วยความที่รถหนักนะครับถึงแม้จะเป็น One Pedal Drive เนี่ยรถก็ยังไหลลงอยู่บ้างที่ความเร็วประมาณ38กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูตรงเนินข้างหน้านะครับถ้าเป็นเนินชันแบบนี้ผมจะลองยกเท้าออกจากคันเร่งยาวๆนะครับว่ารถจะสามารถหยุดอยู่กับที่ได้หรือเปล่าเพราะว่ามีน้ำหนักรถมาขนาดนี้แล้วเจอเนินชันๆนะครับผมว่าน่าจะหยุดได้นะความเร็วค่อยๆลดลงนะครับ23แถบการรีเจนก็ขึ้นอยู่นะครับคิดเป็นสักประมาณ 25% ถ้าคิดจากเต็มร้อยนะครับประมาณเอาด้วยสายตารถค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังความชันเท่าเดิมแต่ถ้าความชันน้อยลงผมว่าความเร็วจะลดลงจนเกือบหยุดนะ18 17อันนี้เราต้องแตะคันเร่งเพิ่มนะครับลงสักความเร็วประมาณไม่เกิน50เนี่ยกำลังดีนะครับช่วงที่มันเป็นทัศนวิสัยมองไปได้ไกลๆต้องระวังหินนะครับลงดอยอ่างขางโอ้เมื่อกี้เป็นหินก้อนเล็กๆถ้าขับรถที่เป็นยางแก้มบางมาเนี่ยเจอหินเข้าไปนี่ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือคอยควบคุมคันเร่งนะครับเพราะพอเป็น One Pedal Drive แล้วเนี่ยยกเท้าออกก็เหมือนกับการกดเบรกลงไปนะครับถ้าบางช่วงที่มันชันมากๆเราก็แตะเบรกเพิ่มแล้วก็เวลาที่เรามาเที่ยวดอยเที่ยวเขานะครับดอยสูงๆอย่างนี้หรือไปเที่ยวอินทนนท์ที่ระยะทางเวลาเรากลับลงมามันไกลๆเนี่ยแนะนำว่าควรเหลือแบตสัก 80% นะครับถ้าอีกหน่อยเนี่ยบนดอยมีสถานีชาร์จแล้วเราชาร์จเต็มแบบ 100% เนี่ยเวลาลงเขาระบบรีเจนเขาจะทำงานได้น้อยหรือไม่สามารถรีเจนได้เลยทีนี้เขาจะไปใช้เบรกมันจะทำให้จานเบรกร้อนนะครับการลงเขาก็จะอันตรายนะลงจนเบรกร้อนอุณหภูมิสูงมากๆจานเบรกก็เฟดแล้วก็เบรกไม่อยู่นะครับที่ดอยอ่างขางนี่ก็มีร้านคาเฟ่เหมือนกันนะครับที่มีชาร์จ AC เผื่อใครมานอนพักแล้วก็เดินทางไกลมาจากเชียงใหม่นะเอารุ่นที่แบตไม่ได้เยอะมากแล้วไปเสียบชาร์จก็เลือกชาร์จให้แบตสัก 80% ก็พอนะครับลงจากอ่างขางมาก็จะได้แบตเพิ่มสัก 4-6% ก็ขับกลับไปที่เชียงใหม่สบายๆนะคือถ้าเป็นรถไฟฟ้านะครับถ้ารีเจนใช้งานไม่ได้มันจะมีเบรกอย่างเดียวซึ่งถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยเขายังใช้ engine brake นะครับใช้กำลังเครื่องช่วยฉุดเวลาที่เราลงทางชันไว้ได้แต่ถ้ารถไฟฟ้าแล้วรีเจนไม่ทำงานคือเบรกล้วนๆก็ต้องพยายามใช้เบรกให้ถูกต้องนะครับก็ไม่กดเบรกค้างยาวๆลงดอยนะครับคือถ้าอยากลองว่าเป็นยังไงก็เปิดการใช้งาน Hill Descent Control อันนั้นน่ะคือความรู้สึกของเบรกล้วนๆนะครับถ้าเราเปิด Hill Descent Control เขาจะตัดระบบรีเจนออกเลยซึ่ง Hill Descent Control เนี่ยจะทำงานที่ความเร็วสักไม่เกิน 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเราขับที่ความเร็วสูงเกินเวลาเบรกก็จะกลายเป็นรีเจนอยู่แต่ถ้าใครอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเวลามาลงทางชันลงเนินก็ลองเปิด Hill Descent ระยะทางสั้นๆดูก็ได้ถ้าจะแค่อยากพอรู้ความรู้สึกนะครับเพราะว่าหลายคันผมก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับพอใช้ Hill Descent Control เนี่ยเราแค่ขับลงมาบริเวณจุดพักรถอุณหภูมิชันเบรกนี่ขึ้นไประดับ100 ถึง 200 องศาในบางคันนะครับเรียกว่า
ขับลงมายังไม่ถึงครึ่งทางอุณหภูมิจานเบรกไป200แล้วอะถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับดอยอ่างขางก็จะมีเจ้าหน้าที่อาสานะครับที่คอยอยู่ตามโค้งเนี่ยคอยดูจานเบรกให้เรานะครับบางคันอาจจะเห็นควันขึ้นมาเลยหรือบางคันมองเข้าไปเนี่ยจานเบรกร้อนเป็นสีแดงเลยนะครับเราก็ลงที่ความเร็วสักประมาณ40-50นะครับมีป้ายบอกจำกัดความเร็วเมื่อกี้ที่40เนี่ยกำลังปลอดภัยดีเลยนะครับด้วยความเป็นรถไฟฟ้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเบรกมากเพราะว่ามีรีเจนมาช่วยชะลอความเร็วตอนขึ้นเขาเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆพละกำลังเหลือๆนะครับแรงบิดเยอะสำหรับรถไฟฟ้าแป๊บเดียวลงมาถึงแล้วนะครับคันนี้พอดีว่าเรามีเวลาไม่เยอะนะมาคืนเดียวนะครับเชียงใหม่คืนเดียวแล้ววันนี้ขับจากอ่างขางยาวไปถึงกรุงเทพเลยไม่แน่ใจว่าจะกลับไปถึงตัวเมืองเชียงใหม่กี่โมงนะครับตอนนี้เที่ยง5 นาทีเดี๋ยวเราไปจอดแวะวัดอุณหภูมิบริเวณไร่ส้มชมัยพรนะครับจุดแวะแล้วก็เช็คอุณหภูมิจานเบรกว่าเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับที่เราลงมาด้วยการใช้ one pedal drive แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับว่าถ้าเราเลือก one pedal drive เป็น off ไปเลยแล้วลงด้วยการแตะเบรกนะครับซึ่งปกติในรถไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่เราแตะเบรกลงไปก่อนมันจะเป็นการให้รีเจนนั่นแหละครับมาทำงานถึงแม้เราจะกด off ซึ่งเขาจะ off แค่ตอนที่เราปล่อยให้รถไหลมันจะไม่หน่วงแต่พอเราเหยียบเบรกลงไปอ่ะก็เป็นการให้รีเจนกลับมาทำงานนะครับแต่ถ้าต้องการเบรกแบบให้รถสนิทเลยอ่ะเขาก็จะเอาผ้าเบรกจานเบรกมาใช้งานนะแบบจับไปที่จานเบรกเพื่อชะลอความเร็วลดลงแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็เบรกของคันนี้นี่ฟีลลิ่งดีมากเลยครับเวลาที่เราเบรกเนี่ยมันไม่น่าทิ่มนะครับเหมือนว่ารถทั้งคันแล้วก็เบรกไปเลยอ่ะอธิบายไม่ถูกนะเมื่อวานได้ใช้ในหลายๆจังหวะเนี่ยเวลาที่เราเหยียบเบรกไม่มีอาการหน้าขมำนะครับสมูทมากเลยนี่ผมอาจจะมีขับกินเลนออกไปบ้างนิดนึงนะครับเพราะว่ารถคันใหญ่แล้วก็ถ้าขับชิดเลนมากเนี่ยก็กลัวจะไปเหยียบหินบริเวณไหลทางถ้าเป็นทางโล่งๆก็อาจจะมีกินเลนไปบ้างเดี๋ยวเราแวะวัดอุณหภูมิจานเบรกที่จุดนี้ก่อนนะครับเริ่มที่ล้อหน้ากันก่อนนะครับเราต้องค่อยๆส่องเข้าไปเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองมั้งครับไม่น่าจะถึง5 องศานะที่เราใช้งาน one pedal drive ลงมาเนี่ยนี่รถหนัก3 ตันนะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะเพิ่มขึ้นไม่เกิน5 องศานะครับระบบการรีเจนเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยเนี่ย38-40นะครับโอ้ประทับใจมากจานเบรกไม่ร้อนขึ้นเยอะเลยนะครับผมว่า39-40 องศาเนี่ยเราเอาเดี๋ยวนะตรงนี้มือเข้าไปแตะดูได้ผมแตะไว้ได้เลยนะครับถ้าอุณหภูมิอยู่ในช่วง 40-50 องศาเนี่ยมันจะไม่ได้ร้อนมากนะครับอุ่นๆนี่ผมเอามือเข้าไปแตะนะคือหลังคารถเนี่ยถ้าเราจอดไว้กลางแดดนานๆเนี่ยยัง 50-60 องศาเลยจานเบรกอุณหภูมิเท่านี้นี่หายห่วงรถคันใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นรถน้ำมันล้วนๆนะครับลงเขาเราก็ต้องใช้พวกเอนจินเบรกช่วยแล้วก็ใช้เบรกอุณหภูมิจานเบรกจะไม่ได้เห็นแบบต่ำๆแบบนี้แน่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีก1ข้อดีของรถไฟฟ้านะครับขึ้นเขาก็ง่ายลงเขาก็ไม่ต้องคอยกังวลแล้วก็ได้ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่เพิ่มด้วยนะครับอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นมาน้อยมากเลยนะครับทำได้ดีกว่าที่ผมคาดนะผมนึกว่าอาจจะเพิ่มขึ้นมาสัก10 องศาเพิ่มขึ้นมาสักไม่เกิน5นะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับเลือก one pedal drive เป็น off ไว้นะครับปิดไปเลยพอเรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถไหลอย่างเดียวนะครับไม่มีการรีเจนจะรีเจนก็ต่อเมื่อเราเหยียบเบรกการรีเจนแถบลงไปเกือบสุดเลยนะครับค่อยๆกดเบรกลงไปทีนี้เดี๋ยวเราใช้งานเป็น off แล้วก็ใช้วิธีการชะลอเป็นแบบกดเบรกธรรมดาเลยดูว่าจะเหมือนที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับถึงแม้จะ off regen เนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกมันก็ทำงานเหมือนกันนะแต่ว่าเราจะต้องเหยียบเบรกเพื่อให้รถชะลอความเร็วนะครับถ้าขับลงเขาเนี่ยผมว่าใช้งาน regen เป็น on ไว้เนี่ยจะสะดวกสุดนะครับเราไม่ต้องคอยกังวลเรื่องการชะลอความเร็วแ
ค่เรายกเท้าออกจากคันเร่งรถก็ชะลอให้เราละถ้าชะลอความเร็วไม่พอก็กดเบรกลงไปเพิ่มแต่ถ้าเราตั้งเป็นออฟไว้เนี่ยรถมันจะไหลนะครับเราจะต้องคอยแตะเบรกเพื่อชะลอความเร็วอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์กันดูนะครับว่าในโหมด Off Regen เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมเมื่อกี้ก็คือประมาณไม่เกิน40กว่าองศานะครับวิวสวยๆนะครับของฝางอยู่ด้านหน้าวันนี้น่าจะเห็นผ่านกล้องได้ชัดนะวันนี้เราลงจากอ่างขางช่วงเที่ยงนะครับตอนนี้ก็เที่ยง16นาทีเนี่ยมันจะรู้สึกว่ารถเราไหลเร็วมากเพราะว่าเราตั้งรีเจนเป็นออฟนะครับจะต้องคอยแตะเบรกตลอดเวลาถ้าเทียบกับรถน้ำมันนะจะบอกว่าลงแบบเกียร์ว่างอย่างนั้นเลยก็ได้นะแต่มันจะไหลเร็วกว่าเกียร์ว่างอีกนะครับใน Volvo เนี่ยเวลาที่เราปิดรีเจนเป็นออฟคือเขาไม่ได้ตัดกำลังมอเตอร์ไปสักทีเดียวนะครับอาจจะมีไฟมาเลี้ยงอยู่เล็กน้อยมันเลยทำให้ความรู้สึกเวลาที่รถไหลเนี่ยมันทำไมมันไหลดีจังเลยไม่มีความหน่วงสักนิดหนึ่งเนี่ยเราต้องกดเบรกนะครับด้วยความที่รถหนักพอลงเนินนิดเดียวเนี่ยความเร็วก็พุ่งแล้วแต่การควบคุมตัวรถนี้ทำได้ดีนะครับรถหนักและสูงนะครับกาวเกียร์แลนด์21เซนเข้าโค้งต่างๆนี้มั่นใจมากนะครับรถนิ่งดีเนี่ยอย่างนี้นะครับเวลาที่เราขับตามมอเตอร์ไซค์ลงตอนนี้คือผมเหยียบเบรกค้างไว้ถ้าจะเทียบเป็นรถน้ำมันคือเท่ากับเรากำลังเลียเบรกยาวๆนะครับเราอาจจะต้องปล่อยให้เขาไปห่างๆก่อนแล้ววิธีลงเขาเราก็กดเบรกเพื่อชะลอแล้วก็ให้ไหลสลับกับกดเบรกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้เบรกร้อนแต่อันนี้ผมจะลองแช่เบรกลงไปเลยนะครับที่ความเร็ว40เดี๋ยวพอลงไปตรงสุดตรงเนี้ยก็จะมีจุดที่จอดได้เพื่อวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับนี่เป็นสถานการณ์จริงที่ได้ทดลองให้ดูเลยนะครับความเร็วของรถอยู่ประมาณ40ไหลเข้าไปใกล้เขาเกินนะครับรถมันไหลเร็วไปหน่อยคือแช่เบรกลงมาเลยนะผมว่าอุณหภูมิจานเบรกมันต้องมีเพิ่มขึ้นสูงบ้างละคือถ้าเป็นความเร็วต่ำๆนะครับในรถไฟฟ้าเนี่ยการรีเจนจะทำได้น้อยลงเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาเบรกเข้ามาช่วยถ้าเราลงเขาอยู่ความเร็วสักประมาณ20-30ประมาณนี้นะครับนี่เราลงประมาณสัก40จุดข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวจะลงไปวัดอุณหภูมิจานเบรกให้ได้ดูกันอีกทีนะครับโอ้ด้านขวามือนี่ต้นลิ้นจี่ออกลูกเพียบเลยนะครับที่จานเบรกล้อหน้าขวาก่อนนะครับ39-40องศานี่ขนาดช่วงท้ายเรียกว่ากดเบรกค้างลงเนินมาเลยนะครับเห็นไหมครับเป็นอย่างที่บอกเป๊ะเลยอุณหภูมิจานเบรกหลังก็ 40-42 ก็ใกล้เคียงเดิมนะครับกับจุดที่เราจอดวัดอุณหภูมิเมื่อกี้จริงๆแล้วอุณหภูมิลดลงด้วยซ้ำเรียกว่าเราจะปิดหรือเปิดรีเจนถ้าเรากดเบรกลงเขาครับในคันนี้เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ39องศากับรถหนักและใหญ่ขนาดนี้นะครับพาดูวิวบริเวณที่เราจอดรถนะครับอันนี้ก็เป็นลิ้นจี่นะครับเพียบเลยตรงนี้เป็นจุดที่เราจอดวัดอุณหภูมิจานเบรกเป็นประจำนะครับถ้าได้มีการทดสอบเทียบกันกับอีกแบบอย่างเช่นเมื่อกี้เราลงมาด้วยการเปิด One Pedal Drive แล้วลองปิดแล้วก็เช็คอุณหภูมิอีกทีด้วยการขับลงเนินมาจนถึงจุดนี้แล้วก็จริงๆจุดนี้มันเป็นจุดที่เริ่มนะครับสำหรับพอผ่านตรงคลองนี้ไปแล้วเรียกว่าห้วยแม่งอนนะครับผ่านห้วยไปเนี่ยจะเป็นเริ่มขึ้นทางชันแล้วที่ผมทดสอบหยุดแล้วก็ออกตัวในช่วงแรกนะครับสรุปว่าเป็นอย่างที่คิดนะครับตั้งรีเจนเป็นออฟการรีเจนก็ทำงานปกติเวลาที่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาแล้ว 6% ก็ถือว่ารีเจนได้เยอะอยู่นะครับคันนี้ตอนนี้เพิ่มจาก55ขึ้นมาเป็น 61% ระยะทางจากจุดเมื่อกี้มาจุดเริ่มก็ไม่น่าจะถึงกิโลนะครับดูที่บนหน้าจอนะครับแบตเตอรี่ได้กลับมา 6% จาก55เป็น61แล้วก็ระยะทางเพิ่มขึ้นมา20กิโลเมตรมาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอันนี้ติดลบ51กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรตั้งแต่ที่เราขับลงมาจากด้านบนนะครับ
เพราะว่าผมจอดรถไว้สักแป๊บหนึ่งล็อกรถนะครับตัวนี้มันจะรีเซ็ตตอนที่ขับขึ้นเลยไม่รวมเข้าไปนี่เป็นแค่ค่าตอนที่ขับลงแล้วก็ระยะทางรวมตั้งแต่เราขับมาจากโรงแรมที่เชียงใหม่จนขับขึ้นแล้วก็ลงดอยอ่างขางถึงจุดนี้164กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน25กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแผนที่เดี๋ยวลองดูที่แผนที่นะครับการคำนวณที่บอกว่ากลับไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่แบตเตอรี่จะเหลือ 34% นะครับจากหน้าจอตอนนี้ 61% แต่ว่าผมไม่ได้กลับไปที่โรงแรมแล้วนะเดี๋ยวไปที่สถานีชาร์จนะครับชาร์จแบตแล้วก็ขับกลับกรุงเทพนะครับกลับมาถึงตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับตอนนี้อยู่บนถนนเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์เดี๋ยวผมจะพาวัดดูค่าเสียงภายในห้องโดยสารนะครับความเร็วก็ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ช่วงถนนเส้นนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งผ่านเนี่ยเสียงจะดังเข้ามาในห้องโดยสารมากกว่าถนนลาดยางแล้วก็ยิ่งเวลาผ่านรอยต่อนะครับเสียงจะเข้ามามากกว่าปกติพอเป็นช่วงถนนลาดยางเนี่ยจะเงียบเลยนะครับสำหรับค่าเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยถ้าต่ำกว่า60เดซิเบลลงมานี่ถือว่าเงียบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูคันนี้กันเสียงภายในห้องโดยสารเงียบดีนะครับนี่ขนาดเป็นถนนคอนกรีตนะคือมันจะดังขึ้นมาช่วงที่เราวิ่งผ่านรอยต่อนะครับที่ขึ้นมาถึง60เดซิเบลแต่ถ้าเป็นช่วงเรียบๆเนี่ยตัวเลขลงไป52-53เดซิเบลเลยนะครับต่ำกว่า60ลงมาก็ถือว่าเงียบแล้วคันนี้ลงไปได้ถึง52-53ตอนนี้อยู่ที่ปั๊ม PT สารพีแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 30% วันนี้ขับไปทั้งหมด321กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่23กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรตอนนี้มาชาร์จแบตนะครับจากแบตเตอรี่ 30% เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่าถ้าไม่ได้นานมากอาจจะชาร์จเต็ม 100% เลยก็ได้แล้วก็จะลองวิ่งดูระยะทางอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันช้าเกินไปก็อาจจะไม่เอาเต็ม100ช่วงประมาณ 30-32% พอดีเมื่อกี้มีรถอีกคันหนึ่งเขาเสียบชาร์จอยู่เลยรับกำลังไฟได้แค่90กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ตอนนี้เราได้กำลังไฟมาเต็มๆแล้ว148กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 36% นะครับเนี่ยเพิ่มเป็น149กิโลวัตต์ในบางครั้งนะครับถ้าเดี๋ยวแรงดันเนี่ยเพิ่มขึ้นนี่เราชาร์จอยู่กลางอุณหภูมิประมาณ38องศานะครับเดี๋ยวดูว่ารับ148กิโลวัตต์เนี่ยได้นานขนาดไหนทีนี้มาดูปูนด้านหลังรถเรานะครับว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงแล้วช่วงขับทางโค้งมาเยอะๆเนี่ยมันก็หล่นลงมาผมก็เลยให้เรียงไว้อย่างนี้แทนนะครับมันก็จะชิดทุกด้านไม่สไลด์ไปมาสำหรับพื้นที่เก็บของคันนี้ถ้าเราพับเบาะลงไปเนี่ยที่ผมได้ถ่ายให้ดูมันก็จะเรียบเลยนะครับทีนี้มาดูที่ตรงนี้ตรงฝาท้ายเขาจะมีเขียนบอกไว้ด้วยนะครับว่าสามารถใส่สิ่งของแบบไหนได้บ้างแล้วก็ความลึกนี่มีบอกไว้ด้วยจากด้านท้ายสุดนะครับเข้ามาถึงติดตำแหน่งเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเบาะด้านหน้านะครับได้ยาวสุดที่ตัวนี้ 2.3 เมตรแล้วก็ถ้าตั้งเบาะขึ้นมาจะได้ที่ประมาณ2เมตรนะครับสำหรับเบาะหน้าตำแหน่งนี้ก็น่าจะสุดเวลาที่เราพับเบาะแถว2ลงมาพอดีระยะ2เมตรแล้วก็ถ้ามาถึงด้านท้ายของเบาะแถวที่2
จะได้ประมาณ 1.36 เมตรนะครับก็คือตอนที่เรากำลังใส่อยู่ตรงนี้ความลึกจากปลายตรงนี้นะครับไปถึงตรงนั้น 1.36 เมตรอันนี้เป็นท่าที่ผมเอาไว้คุมปูนนะเดี๋ยวค่อยคุมเข้าไปใหม่แล้วก็มาดูกันต่อนะครับเขาก็มีระยะบอกไว้ด้วยที่ตรงนี้ถ้าจากพื้นที่เราวางตรงนี้ชนตรงบริเวณหลังคานะครับอยู่ที่ 0.78 เมตรก็ประมาณ78 เซนนะครับมีตัวเลขต่างๆบอกเราด้วยก็มีรูปบอกนะครับว่าจะเอาอะไรใส่เข้าไปได้บ้างสำหรับประตูของคันนี้เนี่ยเป็นระบบซอฟต์โคสทุกบานเลยนะครับเขาก็จะดูดเข้าไปผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะจะดูดเข้าไปนะครับผมไปดึงจังหวะที่เขายังปิดไม่เสร็จพอดีอันนี้คือปุ่มที่ผมบอกนะครับพอเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีเมนูขึ้นมาที่หน้าจอแต่ถ้าเราไม่กดเข้าไปหมุนเนี่ยมันก็เอาไว้ปรับนะครับปรับเบาะตรงนี้แล้วก็ที่ผมบอกว่าอันเนี้ยปรับได้นะครับให้มันบีบเข้ามาที่ตัวเราเวลาขับเส้นทางโค้งเยอะๆเนี่ยช่วยได้ดีเลยทำให้คนขับเนี่ยมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับสำหรับที่รองน่องตรงนี้จะเป็นการปรับแมนนวลนะครับดึงที่ตำแหน่งนี้เราดึงแล้วก็ยืดออกมาแล้วก็ดันเข้าไปเก็บนะครับทีนี้ไปดูที่กระโปรงหน้านะครับดึง2 ครั้งเพื่อเปิดกระโปรงหน้าของคันนี้เนี่ยถึงแม้เราจะปลดล็อกที่ตรงนั้นมาแล้วนะครับมันจะมีเหลืองๆตรงนี้เราต้องมาปลดล็อกที่ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดึงเฉพาะข้างในแล้วจะเปิดได้เปิดขึ้นมาก็จะมีที่เก็บของนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ลึกมากนะก็คือใหญ่อยู่แต่ว่ามันตื้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นอุปกรณ์ปะยางนะครับในนี้แล้วก็เป็นปั๊มลมอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีไม้3 เหลี่ยมอยู่ที่ตรงนี้อันนี้ก็ที่เติมน้ำล้างกระจกนะครับดูอุณหภูมิบนหน้าจอรถนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกประมาณ 37-38 องศาอันนี้42 องศาส่วนหนึ่งคือเราจอดอยู่บนพื้นปูนด้วยถ้าขับรถเนี่ยอุณหภูมิจริงอาจจะอยู่สักประมาณ 38-39 ก็ได้นะครับพอเราจอดแช่อยู่บนพื้นปูนมันจะยิ่งร้อนนะครับเมื่อคืนนี้เราชาร์จจากแบตเตอรี่26จนถึง 82% นะครับกำลังไฟเนี่ยจะเริ่มดรอปต่ำกว่า140 กิโลวัตต์ช่วงแบตเตอรี่ 60% ก็แสดงว่าการชาร์จเนี่ยอาจจะทำได้เท่าเดิมเลยนะครับถึงแม้จะชาร์จขณะที่อุณหภูมิสูงเพราะว่าสเปคของแบตเตอรี่เนี่ยเขารับกำลังไฟได้ที่250 กิโลวัตต์เราชาร์จอยู่แค่แถว148 กิโลวัตต์ก็อาจจะไม่ได้ทำให้อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงมากตอนนี้กำลังไฟลดเหลือ138 กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 60% นะครับใช้เวลาชาร์จไป15 นาทีได้แบตเตอรี่เพิ่มมา 30% กำลังไฟก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เราชาร์จเมื่อคืนช่วงที่อุณหภูมิไม่ได้ร้อนมากนะครับถ้าต้องการเดินทางต่อช่วงแบตเตอรี่ 80% เนี่ยคิดว่าใช้เวลาชาร์จไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับใช้เวลาชาร์จแบตจาก30ไป 85% 32 นาทีนะครับช่วง 85% พอดีมันตัดไม่แน่ใจว่าเกิดจากตู้หรือเปล่านะผมก็เลยกด start charge ใหม่ที่แบตเตอรี่ 95% เนี่ยยังรับกำลังไฟได้สูงถึง63 กิโลวัตต์เลยนะครับเลยทำให้การชาร์จเนี่ยมันไม่ได้นานมากนะครับถึงแม้จะเป็นแบตเตอรี่400โวลต์พอถึง 97% นะครับกำลังไฟดรอปเหลือ36กิโลวัตต์แล้วก็จะใช้เวลาชาร์จอีก5นาทีเพื่อให้ได้ 100% นะครับตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับจาก30ถึง 100% ใช้เวลาไปประมาณ50กว่านาทีนะครับมันตัดไปช่วง 85% เลยเสียเวลาเสียบชาร์จใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีเซ็ตทริปนะครับที่ last reset ผมว่าจะลองขับแบบประหยัดดูนะครับอาจจะขับ 80-90 ดูว่ามันจะทำระยะทางได้ขนาดไหนขับมาได้20กิโลเมตรแล้วนะครับจากปั๊ม PT ที่สารพีวันนี้ออกจากเชียงใหม่ตอน4โมงเลยนะครับน่าจะถึงกรุงเทพสักตีหนึ่งตีสองหรือเปล่านะถ้าเรายังขับช้าแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้เราขับถึงแถวๆลำพูนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นผ่านดอยขุนตาลแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่23กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับเพราะมันเป็นช่วงขึ้นเนินขึ้นเขาถ้าตัวเลขขนาดนี้นะไม่เกิน500กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราต้องรอขับผ่านดอยขุนตาลไปก่อนหลังจากลำปางแล้วก็ยังมีขึ้นพวกเนินขึ้นดอยอยู่เหมือนกันขึ้นเขาเหมือนกันนะครับ
ต้องช่วงแบบลำปางไปสักพักแล้วถึงมันจะเริ่มลงไปเรื่อยๆไปตากแล้วก็ค่อยๆลงไปกำแพงเพชรมาที่เมนู Range Assistant นะครับผมเลือกอันนี้เปิด Range Optimizer ก็คือเขาเปลี่ยนให้ระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยเป็นโหมด Eco นะครับเดี๋ยวดูว่ามันจะประหยัดได้สักขนาดไหนตอนนี้แอร์ก็ถือว่าเย็นพออยู่นะครับเป็นช่วง4 โมงกว่าแล้วอุณหภูมิภายนอก35 องศาแล้วก็ที่เขาประเมินไว้เนี่ยเราจะวิ่งได้สูงสุด580 กิโลเมตรนะครับที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้นะตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 84% นะครับแล้วเราก็ขับมาได้104 กิโลเมตรแล้วค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่17 กิโลวัตต์เอาต่อ100 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยายามไม่ขับให้เกิน100นะครับไม่แน่ใจว่าจะขับอย่างนี้ไปได้จนถึงไหนนะเพราะคันนี้ขับที่ความเร็ว120เนี่ยก็นิ่งดีนะครับตอนนี้แค่อยากดูความประหยัดแต่ว่าเรากำลังขับอยู่ในเส้นทางที่มันขึ้นลงเขานะครับมันก็ยังไม่ได้ประหยัดลงไปมากกว่าตัวเลข17ที่เราเห็นนี้นะครับวัดค่าเสียงภายในห้องโดยสารบริเวณถนนลาดยางนะครับจะใช้ความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึง120นะครับขนาดว่าขับ120เนี่ยตัวเลขส่วนใหญ่ก็ยังต่ำกว่า60 เดซิเบลนะครับอันนี้ให้เห็นความเงียบของห้องโดยสารตอนนี้เรากำลังขับโค้งแล้วก็ขึ้นลงเขาวิวสวยๆนะครับถ่ายวิวให้ดูไปด้วยกันวันนี้ได้เห็นช่วงวิวสวย6 โมงเย็นดูที่กระจกมองข้างนะครับเวลาที่มีรถขับขึ้นมาเนี่ยก็จะมีไฟ blind spot ติดแล้วถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วจะเลี้ยวออกไปขณะที่ blind spot ติดเนี่ยก็จะเป็นไฟสีแดงกระพริบขึ้นมาเตือนเราอีกทีนะครับบรรยากาศช่วงพลบค่ำนะสวยๆเลยนะครับเส้นนี้พอพ้นตากไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเป็นทางตรงนะครับไม่ค่อยมีอะไรให้ดูมากแต่ช่วงจากลำปางไปตากเนี่ยก็จะมีพวกวิวภูเขาแล้วก็ต้นไม้ซ้ายขวานะครับมาถึงที่ตากแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.ตากไม้งามที่นี่มีสถานีชาร์จ EV Station แล้วนะครับตรงนี้เป็นตู้180 กิโลวัตต์250 แอมป์นะครับเพิ่งตั้งใหม่ๆเลยแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 61% นะครับขับมาได้ระยะทาง248 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่17 กิโลวัตต์เอาต่อ100 กิโลเมตรความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วง90 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ขับมาได้308 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 52% ถ้ายังขับได้แบบนี้ต่อไปก็มีสิทธิ์ที่จะถึง600 กิโลเมตรนะครับทีนี้จะต้องดูตำแหน่งสถานีชาร์จด้วยว่าแถวเกือบ600 กิโลเมตรเนี่ยมีจุดชาร์จหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ต้องแวะก่อนที่จะถึง600นะครับนี่เราขับกลางคืนถ้าเกิดหมดเกลี้ยงจนขับไม่ได้นี่ก็น่ากังวลนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 50% แล้วนะครับและเราขับมาได้ระยะทาง326 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่17 กิโลวัตต์เอาต่อ100 กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทางจากเชียงใหม่มาถึงตรงนี้น่าจะประมาณกำแพงเพชรได้แล้วนะครับความเร็วที่ใช้ก็คือไม่เกิน100 กิโลเมตรเป็นส่วนใหญ่นะอาจจะมีบางครั้งที่ต้องเร่งแซงก็เกินขึ้นไปบ้างนะครับขับกลางคืนแบบนี้ก็มีแต่ไฟหน้าของคันนี้นะครับที่ดูเขาส่องซ้ายขวาดูกันนี่ดูการทำงานของไฟหน้านะครับก็แก้เบื่อไปด้วยนี่ส่องต้นไม้ข้างทางนะครับฟังเพลงแล้วก็ดูการแสดงของไฟหน้าคันนี้แบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับแล้วก็ขับมาแล้วระยะทาง520 กิโลเมตร
ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 400 เนี่ยลดความเร็วลงมาเหลือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็กิโลเมตรที่ 500 ผมลดความเร็วลงมาเหลือ 80-85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เหลือ 10% แล้วนะครับแล้วก็เราขับมาได้ระยะทาง 600 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนี่เป็นการขับยาว 600 กิโลเมตรโดยไม่ต้องชาร์จเลยนะครับแบตเตอรี่เหลือ 5%ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก 30 กิโลเมตรเราขับมาแล้ว 639 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ผมยังเลือกที่ชาร์จไม่ได้เลยว่าจะชาร์จที่ใดดีขับไปก่อนนะครับเอาให้มันได้ระยะทางที่เยอะที่สุดเลยเนี่ยขึ้นเป็น640 กิโลเมตรแล้วก็ตั้งแต่ขับมานี่แอร์เปิดมาตลอดนะครับแค่เปิดเป็นโหมด Eco ช่วงแรกตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 20 องศาทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยผมก็ปรับเป็น 23 องศานะครับตอนนี้ก็เย็นดีนะหนาวด้วยซ้ำนะครับยิ่งแบตเตอรี่เหลือน้อยลงเท่าไหร่ก็หนาวมากขึ้นเท่านั้นนะตอนนี้เครื่องเสียงเนี่ยผมก็เปิดฟังเพลงมาตลอดทางนะครับเดี๋ยวผมหมุนวอลลุ่มให้ดูผมเปิดไว้ประมาณ 50% เลยนะความดังเสียงจะปิดเพลงก็เฉพาะเวลาที่อัดคลิปนี้นะครับสรุปว่าเลือกมาชาร์จที่ปั๊มปตท.วิภาวดีนะครับที่เพิ่งติดตั้งตู้ชาร์จใหม่ตัว 480 กิโลวัตต์นะครับที่มาที่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับตัวเลขมันจะได้660 กิโลเมตรพอดีระหว่างที่มาเนี่ยผมก็ดูอยู่นะครับว่าตู้ชาร์จเนี่ยน่าจะเต็มนะเอ๊ะหรือว่าว่างพอดีนะครับตู้ walk in ตู้แรกว่างพอดีนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 2% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ10 กิโลเมตรแล้วก็รูปเต่าขึ้นนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันเหลือน้อยเขาก็จำกัดพลังงานนะครับก่อนที่จะมาถึงเนี่ยในแอปยังโชว์ว่าหัวชาร์จเต็มหมดเลยนะครับผมก็นึกว่าจะต้องมารอนานนะดีว่ามีหัว walk in อยู่3หัวแล้วก็หัวแรกนี่ว่างพอดีเดี๋ยวดูว่าจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่นะครับเวลาถอยเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็จะมีระยะบอกนะครับแล้วเขาก็จะซูมลงไปใกล้ๆบอกว่าห่างจากวัตถุอยู่กี่เซนติเมตรดูบนหน้าจอใกล้ๆนะครับนี่ขึ้นรูปเต่าเลยนะแล้วก็เหลือ10 กิโลเมตรแบตเตอรี่ 2% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่16 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับระยะทาง660 กิโลเมตรจากที่เชียงใหม่ระยะทางตรงนี้วิ่งมาจากที่จังหวัดตากนะครับผมแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อของกินอันนี้ก็รีเซ็ตมาจากที่ตากทุกอันนี้ก็จะเท่ากันหมดเลยบรรทัดนี้คือที่ผมรีเซ็ตมานะครับกดเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้อันนี้เขาบอกด้วยนะครับว่าปริมาณไฟที่เราใช้105 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับของ Volvo นี่ดีตรงที่เขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถจะใช้งานได้ทั้งหมดเท่าไหร่ในสเปคเขาบอกว่าใช้ได้107อันนี้ก็เกือบ107แล้วนะครับพอดีว่าเรายังใช้ไม่เหลือ 0% นะถ้าใช้จนเกลี้ยงก็คง107พอดีเป๊ะตามที่เขาบอกนะครับใช้ไปกับการขับขี่ 89% กับเรื่อง Climate 4% แล้วก็เกี่ยวกับแบตเตอรี่แคร์ 7% นะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด37นาทีนะครับจากแบตเตอรี่2ขึ้นมา 80% ก็ได้ทดสอบชาร์จไปด้วยเลยนะวันนี้ชาร์จจากแบตเตอรี่ 2% ก็ถือว่าต่ำมากๆนะครับแล้วก็ได้ดูการรับกำลังไฟของคันนี้แต่ที่เกินคาดนะครับก็คือเราชาร์จมาจาก 2% แต่กำลังไฟช่วง 50-60% เนี่ยเหมือนเดิมกับที่เราชาร์จตู้ Elex เลยนะครับปกติถ้าเราชาร์จมาจากแบตน้อยๆนะถ้าอุณหภูมิแบตมันสูงก่อนเนี่ยมันก็จะดรอปกำลังไฟลงผมสังเกตตัวเลขแล้วมันเหมือนกันเลย 60% ค่อยเริ่มดรอปต่ำกว่า140กิโลวัตต์ลงมานะครับแล้วก็คันนี้ก็ถือว่าชาร์จเร็วอยู่นะที่90กว่า%ยังรับได้60กว่ากิโลวัตต์ที่เราชาร์จก่อนจะเดินทางมาจากเชียงใหม่วันนี้นะครับถ้าเดินทางไกลแล้วต้องการชาร์จแรงๆเนี่ยจะต้องหาตู้ที่กระแสไฟสูงๆนะครับสำหรับรถแบตเตอรี่400โวลต์ถ้าไปชาร์จ EV Hub คันนี้ก็จะได้ประมาณสัก110กว่าถึง120กิโลวัตต์นะครับอาจจะไม่ถึง120ก็ได้ถ้าโวลต์ยังขึ้นไม่สูงพอนะครับเพราะว่าตู้ EV Hub เนี่ยจำกัดกระแสไฟอยู่ที่300แอมป์แต่เราไปชาร์จกับ Elex อันนั้นมันได้400แอมป์นะครับก็ถ้าเอาเร็วก็แวะชาร์จกับตู้ Elex หรือถ้าไม่ได้รีบมากชาร์จกับ EV Hub ก็อาจจะต่างกันไม่น่าจะเกิน10นาทีนะครับ
ระหว่าง120กิโลวัตต์กับ148เนี่ยถ้าเป็นคืนก่อนที่เราจะกลับมากรุงเทพนะครับชาร์จแบตเต็ม 100% ที่โรงแรม350 บาทแล้วขับยาวมาจนถึงกรุงเทพเนี่ย660กิโลเมตรหารกับค่าชาร์จไฟเท่ากับตกแค่กิโลเมตรละ53สตังค์นะครับ50กว่าสตังค์ถ้าโรงแรมเขาคิดเหมาจ่ายแบบนี้ก็คุ้มค่านะครับหรือคิดเทียบกับที่เราขับไปอ่างขางก็ได้เราชาร์จ350บาทที่ชาร์จเมื่อคืนแล้วก็ขับไปกับเชียงใหม่ดอยอ่างขางระยะทาง300กว่ากิโลเมตรพอหารออกมาเนี่ยก็ตกกิโลเมตรละ1 บาทนะครับเป็นรถที่ใช้งานแล้วยังไม่ค่อยอยากคืนเลยนะครับวันนี้ถึงได้ทำทริปแบบขับ80ขับ90นะครับจากเชียงใหม่มาได้ขับนานๆแล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆจากลำโพงของรถคันนี้นะครับเชงมาลองนั่งที่นั่งผู้โดยสารนะคะแถวที่2ก็ช่วงที่ขับในเมืองเนี่ยก็รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยช่วงล่างเขาก็จะมีความกระชับนะคือมันไม่ได้ตึงตังแต่ว่ามันจะไม่ได้ไปทางนุ่มมันจะมีความกระชับอยู่จุดหนึ่งเลยที่ชอบนะคะคือรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเขานั่งในห้องโดยสารแล้วค่อนข้างเงียบนะคือเสียงภายนอกที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยข้างๆเราเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์จำนวนมากนะคะแล้วก็บางคันเนี่ยแต่งท่อมาด้วยนะก็ได้ยินแค่นิดหน่อยที่ดังเข้ามาในห้องโดยสารนะคะก็ถือว่าคันนี้นี่จัดการเรื่องของเสียงภายนอกที่เข้ามาได้ค่อนข้างดีเลยเบาะผู้โดยสารแถวที่2เนี่ยสามารถที่จะปรับเอนได้ด้วยนะคะตัวคันโยกเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างนะคะนี่ก็เอื้อมมือลงไปแล้วก็สามารถที่จะโยกปรับนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยคือเชงปรับแบบเอนแล้วนะก็สามารถจะปรับตั้งขึ้นมาอีกหนึ่งได้นะคะแล้วก็ตัว headrest เนี่ยเขาทำมาเป็นแบบฟิกซ์ไม่สามารถที่จะปรับระดับได้แต่จากที่ลองนั่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้ดันศีรษะพื้นที่วางเท้านะคะหรือก็คือตัว leg room เนี่ยมีพอสมควรนะคะแล้วก็สำหรับคนตัวเล็กอย่างเชงเนี่ยที่สูง152เซนติเมตรเนี่ยเวลานั่งเนี่ยก็เท้าเนี่ยแตะถึงพื้นพอดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่านั่งทางไกลเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอาการเมื่อยจากการที่เท้าลอยแล้วแบบปวดบริเวณช่วงเข่าช่วงข้อพับนะคะเรื่องของตัวเบาะเนี่ยสไตล์ก็จะเป็นสไตล์แบบสแกนดิเนเวียนนะคะที่มีความเรียบมินิมอลนะก็เนื่องจากนั่งมายังไม่นานยังบอกไม่ได้นะว่านั่งนานๆแล้วจะปวดเมื่อยหรือเปล่าก็ใครที่สนใจคันนี้เนี่ยคิดว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเล็งคันนี้อยู่เนี่ยน่าจะมีผู้โดยสารใช่ไหมก็ขับไปเที่ยวกันในครอบครัวก็อยากจะชวนให้ทางครอบครัวเนี่ยมาลองนั่งสัมผัสเบาะของจริงดูด้วยนะคะว่านั่งแล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหม ไวเลสชาร์จที่ให้มารองรับกำลังไฟ15 วัตต์นะครับส่วน USB-C ที่ให้มาทั้งหมด6จุดเนี่ยเครื่องวัดของผมมันอาจจะไม่รองรับเลยไม่สามารถทดสอบดูการจ่ายกำลังไฟได้นะครับแต่เท่าที่ผมใช้งานชาร์จ iPhone ระหว่างเดินทางก็ถือว่าการชาร์จอยู่ในระดับปกติเลยนะครับไม่ได้ชาร์จช้าจุดต่ำสุดของตัวรถที่วัดจากพื้นขึ้นมานะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้16 เซนนะครับจากพื้นแล้วก็บริเวณใต้ท้องเนี่ยอยู่ที่23 เซนเลยนะครับจากพื้นขึ้นมาถึง
แบตเตอรี่เนี่ยแถวๆนี้ แล้วก็ที่ด้านท้ายเนี่ยตรงนี้จะอยู่ประมาณ28เซนนะครับบริเวณทางนี้ถึงตรงนี้28เซนด้านท้ายเนี่ยจะมีจุดที่ต่ำลงมาหน่อยก็คือตรงบริเวณโชคตรงนี้นะครับประมาณ19เซนติเมตรแต่ถ้าเป็นตรงกลางเนี่ยก็จะอยู่ที่23เซนเหมือนที่ผมให้ดูด้านข้างนะครับหลังจากที่ได้ใช้งาน Volvo EX90 คันนี้นะครับต้องบอกว่าประทับใจมากๆแล้วก็ยังไม่อยากคืนรถเลยนะครับช่วงล่างที่เซ็ตมานุ่มแน่นแล้วก็นิ่งดีเนี่ยขับทางไกลนี่ผ่อนคลายมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับลำโพง Bauer & Wilkins เสียงนี่ดีแล้วเพราะมากเลยนะขับกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพคราวนี้นี่ผ่อนคลายมากๆขนาดว่าช่วงขากลับลองทดสอบแบบขับเพื่อให้ได้ระยะทางเยอะนี่แบบโอ้โหอยากอยู่บนรถคันนี้นานๆนะครับฟังเพลงไปเรื่อยๆทีนี้พูดถึงเรื่องการใช้พลังงานก็ได้เห็นที่ผมได้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับรถใหญ่แล้วก็หนักขนาดนี้เนี่ยยังสามารถขับให้ประหยัดพลังงานได้ดีเลยนะครับตอนแรกผมได้รถมาเนี่ยทดสอบขับในเมืองดูเล็กน้อยโอ้โหเห็นตัวเลขขึ้นไประดับ20เกือบ30กิโลวัตต์เอาท์ต่อ100กิโลเมตรก็แบบโอ้โหมันกินไฟจังแล้วได้แบตเตอรี่400โวลต์มาด้วยเวลาเดินทางไกลมันจะไม่ชาร์จนานเหรอกลายเป็นว่าพอขับทางไกลทดสอบการใช้พลังงานดูจริงๆทำได้ดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับใหญ่และหนักขนาดนี้แต่ว่าประหยัดนะครับถ้าเทียบอัตราการใช้พลังงานกับแรงม้าแล้วก็น้ำหนักของตัวรถรวมถึงการชาร์จเนี่ยพอเราชาร์จเดินทางระหว่างทางจริงๆก็ใช้เวลาชาร์จไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งที่ผมทดสอบให้ดูถ้าเราอาจจะไปถึงปลายทางแล้วเหลือแบตเตอรี่น้อยกว่าที่ผมทดสอบให้ดูก็ชาร์จเวลาน้อยกว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้เรื่องเบาะของคันนี้เวลาที่เรานั่งเนี่ยมันจะไม่ได้นุ่มไปเลยนะครับจะเป็นแบบนุ่มแน่นและที่ผมชอบก็คือสามารถปรับให้โอบรับเราได้นะเวลาที่เราขับทางไกลโค้งเยอะๆเนี่ยมันช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับตัวเราไม่ได้สไลด์ไปมาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีนะครับรวมถึงเบาะที่มีลมเย็นด้วยการเซ็ตเบาะลมเย็นนี่ก็ดีนะครับเขาจำค่าไว้ด้วยเลยเวลาเรากลับมาขับใหม่เนี่ยแอร์ที่เราเปิดไว้ที่เบาะก็ยังเปิดเหมือนเดิมไม่ต้องคอยกดเปิดใหม่ทุกครั้งที่กลับมาที่รถนะครับเรื่องเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนี่ก็ถือว่าเงียบดีมากๆเลยนะที่เราได้ทดสอบดูตัวเลขเดซิเบลตัวเลขต่ำกว่า60ก็ถือว่าเงียบมากแล้วคันนี้สามารถเงียบไปได้จนถึง50ต้นๆเลยนะครับถ้าดูจากในคลิปเวลาดูเสียงภายในรถเนี่ยมันอาจจะดังสักหน่อยเพราะว่าตัวไมค์เนี่ยเก็บเสียงรอบข้างเข้าไปเยอะผมก็เลยต้องถ่ายให้ดูให้เห็นถึงตัวเลขเดซิเบลด้วยเครื่องวัดเลยนะครับถ้าเทียบกับคันอื่นๆเนี่ยหลายคันนะครับมันก็จะเกิน60ขึ้นไปแล้วก็ถ้าคันที่เก็บเสียงได้ดีหน่อยก็จะต่ำกว่า60ลงมานิดนึงแต่คันนี้เราได้เห็นระดับตัวเลข50ต้นๆกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องระบบปรับอากาศภายในรถนะครับที่เขารับอากาศจากภายนอกเติมเข้ามาในห้องโดยสารแล้วมันไม่มีกลิ่นจากข้างนอกเข้ามาบางคันเนี่ยรถที่ผมใช้นะครับขับอยู่เขาจะมีโหมดเพื่อรับอากาศภายนอกเข้ามาเองแล้วกลิ่นข้างนอกมันเข้ามาเราต้องคอยกดปิดทุก30นาทีแล้วก็ในรถเนี่ยก็มีพวกระบบกรอง PM 2.5 ที่ทำได้ดีเลยนะครับให้ความปลอดภัยทั้งตัวรถรวมถึงเรื่องอากาศภายในรถนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือไฟหน้าที่ผมชอบมากๆใน Volvo นะครับที่เป็นไฟหน้า Pixel Light ได้เห็นช่วงที่ผมถ่ายไฟหน้าให้ดูตอนเราเดินทางไกลถนนมืดๆนะการทำงานของเขานี่แบบส่องสว่างไปหมดเลยและสามารถแหวกหลบคันหน้านะครับทำให้การเดินทางไกลใช้ความเร็วสูงเนี่ยเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ไม่กังวลนะครับว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าเพราะว่าไฟเนี่ยเขาส่องสว่างหมดเลยรวมถึงด้านข้างทางด้วยระบบทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ขับขี่มากเลยนะครับทั้งเรื่องภายในรถระบบไฟหน้าตัวถังของรถเองเนี่ยที่เรื่องความปลอดภัยของ Volvo เนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วด้วยนะครับเรื่องการชาร์จของคันนี้ที่สเปคเป็น250กิโลวัตต์แต่เป็น400โวลต์การเดินทางไกลเนี่ยถ้าเราอยากชาร์จเร็วก็ต้องเลือกตู้ที่ปล่อยกระแสได้สูงๆนะครับในช่วงที่ผมเดินทางจากกรุงเทพเชียงใหม่ผมก็ชาร์จกับตู้ Elex เป็นหลักเราก็จะใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับแต่ถ้าเราไปชาร์จกับตู้ที่กระแสไฟน้อยกว่ามันจะได้กำลังไฟน้อยลงมาถ้าไม่รีบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราแวะชาร์จกินข้าวเสร็จแบตก็อาจจะใกล้ๆเต็มแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างเช่นที่ทดสอบให้ดูเนี่ยพอชาร์จเร็วบางทีกินข้าวยังไม่เสร็จดีเลยก็ต้องรีบกลับมาแล้วนะครับเสียดายนิดนึงนะครับที่ยังไม่ได้เป็น800โวลต์มาถ้าได้เป็นแบตเตอรี่800โวลต์กับตู้ชาร์จในประเทศไทยเนี่ยก็จะใช้งานสะดวกมากกว่านี้นะครับแต่ตัวที่ให้มาเนี่ยหลังจากได้ทดสอบการชาร์จดูถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้รอนานมาก
จุดที่น่าปรับปรุงหน่อยก็จะเป็นเรื่องของ user interface บนหน้าจอนะครับการปรับใช้งานต่างๆของคันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่าอยู่บนจอกลางหมดเลยแต่เวลาจะใช้งานฟังก์ชันเนี่ยเราต้องกดเข้าไปลึกกว่าจะไปเจอฟังก์ชันนั้นนะครับถ้าเป็นช่วงที่เรามาใช้งานใหม่ๆเนี่ยโอ้โหกว่าจะหาเจอจิ้มตั้งหลายทีแล้วถ้าเราขับรถอยู่ด้วยเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเลยแต่ถ้าใช้งานไปสักพักอาจจะชินขึ้นมาแต่มันก็ยังหลายขั้นตอนไปหน่อยนะครับจริงๆอาจจะแค่กด 1-2 ครั้งก็ควรจะเข้าไปถึงฟังก์ชันนั้นได้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเจอบางอย่างระหว่างใช้งานเป็นเรื่องการปลดล็อกของตัวรถที่บางทียังมีอาการหน่วงหรือซอฟต์แวร์ยังช้าอยู่บ้างนะครับจุดนี้ถ้าเขาอัปเดตซอฟต์แวร์ออกมาแก้ไขให้เร็วขึ้นก็จะดีมากนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยรถก็เริ่มส่งมอบให้ลูกค้าแล้วรวมถึงแอปในมือถือที่เวลาใช้งานเนี่ยรู้สึกว่ามันอัปเดตข้อมูลมาช้าไปหน่อยนะครับบางทีผมลองดูข้อมูลบนหน้าจอมือถือมันไม่เรียลไทม์กับตัวรถก็มีนะครับใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับแนะนำให้ลองไปขับที่โชว์รูมดูนะครับหรือลองไปเปิดฟังเพลงดูก็ได้ว่ามันเพราะอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่าการขับทางไกลเนี่ยเหมือนว่าเรานั่งฟังเพลงอยู่ที่บ้านกับเครื่องเสียงดีๆแล้วก็ช่วงล่างที่นิ่งมั่นใจนี่ทำให้การเดินทางไกลกับรถคันนี้นี่ให้ประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะครับโดยรวมนะครับ Volvo EX90 เนี่ยก็เป็นรถไฟฟ้าที่ให้ทั้งความสะดวกสบายความหรูความมั่นใจในการเดินทางเหมาะกับครอบครัวสำหรับเดินทางไกลมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามดูวิดีโอนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับขอบคุณครับ